So I will illustrate that concept of this German scholar. That is based on what is called the civilization of hexagon. Remember that? Yeah. And then on the just selected for the 7 categories of traditional classical concepts. Maybe going through the other concepts, and then next time the challenges for example. Saturday morning we will miss. Saturday morning. So the morning Saturday morning will be with you. Afternoon and I looked for this other machine. Oh, yeah. I guess there was this other meeting. But you are not going there. He didn't inform me about it. I thought that it's like more of it. So I was also not invited. I think it's a more Muslim-oriented. Yeah. So, but maybe you stay also in the afternoon. So then over lunch we can discuss some issues because I heard some specific things since last week. I have had 20 days and very interesting. She has some information. Yeah, but not on the south. What is brewing? So it's when you listen to him, you think, oh my God. Maybe we are looking at the wrong moment. And then it's 100% next year. So within before it sounds like one of those Western movies where they both standing and waiting up. Out I like that. And Tony is the right person for that because with his security background, you can give nice colors to it. And he has very accurate, precise information about it. I think he is my friend with so many people in Indonesia. They invite him to go. And did you read the book?
day you come to India and we have dinner. Yesterday I had, no, the day before yesterday I had lunch with her. And she has 3 or 4 visitors. 4. When they call her, they call her. Very interesting system. And she said that she thinks this meeting, which is still pending, the meeting, bring both groups together, she will pray for them. Still happen. So that's what I did with both sides. She says, both sides. But it's interesting that this killing of the triggers a new quality. It's interesting to see what happens when this picture went around the world. It's an important skill, especially for Syria. So it's this small children getting innocently killed triggers strong emotions. Yeah. And news around Have they now made a statement or not? What do you think? Is it skeptical. According to our analysis, it's really probability of that. In this case, actually, there is a left on the So let's start. Good morning, everyone. This is the first class on altogether 3 classes which will deal with how peace building has evolved over time. And I would like to focus today on 2 classical concepts of peace building. เราก็จะพูดจะมี3 ตอนนะเกี่ยวกับพัฒนาการของ peace building นะการสร้างสันติภาพเราวันนี้ก็จะพูด2 ข้อใหญ่นะครับ You might remember from last time that Johann Galtung differentiated 3 concepts. He said peacekeeping, peacemaking, and peace building. That was about 40 years ago that he generated this differentiation. If you look at the way how the term peace building is used now, one can say it's now covering all of that. So peace building is now the term used for everything, including peace building and peacemaking. ครั้งที่แล้วจำได้ที่ว่าเราดูนะ40 ปีที่แล้วคือการดูอธิบายว่าจะมีอะไร peacekeeping, peacemaking, peace building อะไรกันนะเสร็จนั้นนี่เราจะอธิบายแล้วก็40 ปีที่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยคอนเซ็ปต์ใหม่เนี่ยมันคำว่า peace building หรือว่าการก่อสร้างสันติภาพเนี่ยมาทั่วหมดแล้ว
Well, in civil society, if you look around the world, in civil society there are still some peace activists who say, no, we should use peace building only for activities from below. แต่ในภาคประชาสังคมนะในการเรื่องการสร้างสันติภาพหรือการก่อสร้างสันติภาพเนี่ยในส่วนภาคประชาสังคมก็มองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการสร้างสันติภาพจากข้างล่างมากกว่าคือพื้นที่เนี่ยมันน่าจะเป็นการสร้างสันติภาพจากข้างล่างคือการบน But the rest of the world, and particularly the United Nations, now use peace building for everything. So therefore, for us, it's also practical now to use this broad understanding on peace building. And I would like to focus this class today on the traditional concepts of peace building, which are around and with us since 100-200 years old. ซึ่งท่านเองก็มองว่าเป็นเรื่องของมองภาพกว้างมากกว่าแง่ของคอนเซ็ปต์แง่ของ peace building นะครับขอบคุณทีนี้วันนี้ก็จะอาจารย์โรเบิร์ตก็จะพูดถึงคอนเซ็ปต์ของ peace building เนี่ยพัฒนาการในช่วง200 ปีประมาณ And one basic differentiation and an achievement, many people say, of the last 100-200 years is to differentiate between peace building within one state, so that there is ensured peace within one state, and peace building between states. These are two basic differences, and the interesting thing is that while that was accepted, I would say for the last 200 years, since maybe 10 years, there is a change. And more, this differentiation is not that clear-cut, because we have many transnational developments which make it difficult to say only peace building within one state and peace building between states. ในช่วง200 ปีที่ผ่านมาก็มีพัฒนาการของคิดนะครับคือจะมองการสร้างสันติภาพเนี่ยจะมี2แนวนะฮะpeace buildingเนี่ยจะมี2แนวคือว่าในประเทศการก่อสร้างสันติภาพภายในประเทศในรัฐเดียวนะฮะคอนเซ็ปต์แรกคอนเซ็ปต์ที่2คือแนวที่2คือว่าเป็นการสร้างสันติภาพระหว่าง2ประเทศนะซึ่ง2คอนเซ็ปต์เนี่ยมันต่างกันนะครับในแบบดั้งเดิมในอดีตแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็จะครอบคลุมทั้งหมดผสมกันด้วยนะครับคือมันเชื่อมโยงกันได้ So if you look at the violence which is executed by the Islamic State, it's not clear, is it within one state or between states? It's both at the same time. So this classical division in our current world is more and more challenged. เป็นอย่างที่เรามองปฏิบัติการของISIS นะฮะก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่เพียงแค่รัฐใดรัฐหนึ่งเหตุการณ์การต่อสู้หรือว่าการความรุนแรงเกิดขึ้นแต่ว่ามันเป็นทั้ง2อย่างในรัฐใดรัฐหนึ่งด้วยแล้วก็ระหว่างรัฐต่างๆด้วยนะซึ่งตอนนี้การสร้างคอนเซ็ปต์เกี่ยวกับเรื่องของพิสูจน์ในปัจจุบันเนี่ยที่ค่อนข้างจะเรื่องท้าทายมาก But in this class today, I don't want to deal with this complication. We should deal with that later. So today we strictly separate between state and between states. วันนี้เราก็จะเน้นในเรื่องของว่าการแยกออกจากกันพยายามคอนเซ็ปต์เพื่อให้ง่ายชัดเจนระหว่างคอนเซ็ปต์เรื่องของสันติภาพภายในรัฐแล้วคอนเซ็ปต์เรื่องสันติภาพระหว่างรัฐอันนี้คือจะอยากให้แยกชัดเจนตรงๆนะครับคอนเซ็ปต์คือ
ที่ความซับซ้อนที่มันผสมกันเนี่ยเดี๋ยวเรื่องราวที่น่าสนใจ And this classical state model, it's portrayed here, and it's sometimes described by scholars as the hexagon of peaceful state building. And in a way, it is the classical state system of Westphalia, which has started to build a state by ensuring that the state has a monopoly of force, and nobody else in this state is entitled to apply legitimate violence or force. Only the state is allowed to do that. แนวคิดเรื่องของการสร้างสันติภาพภายในรัฐภายในรัฐเนี่ยนะฮะก็จะเอาจากโมเดลนี้นะครับนะเป็นโมเดล6เหลี่ยมนะฮะซึ่งเป็นโมเดลคลาสสิกเก่าแก่นะเริ่มมาจากแนวคิดเรื่องรัฐนะของเวสต์ฟาลีนะครับคือว่าคอนเซ็ปต์ของรัฐศาสตร์นะเวสต์ฟาลีนะครับนะเมืองในเยอรมนีนะครับนะเวสต์ฟาลีเนี่ยคอนเซ็ปต์เรื่องว่ามองว่ารัฐเนี่ยก็คือมีอำนาจรัฐเป็นหนึ่งเดียวที่เป็นศูนย์อำนาจผูกขาดการใช้อำนาจรัฐในหนึ่งรัฐเนี่ยมีการผูกขาดการใช้อำนาจหรือรัฐผู้เดียวนะครับสูงสุด And one can say, if one looks at the 200 or so states around the world now, that in about 50% of the states there is a monopoly of force. It is not challenged. The government and the authorities can control the violence apart from the usual criminal violence or personal violence. There is no political violence in these about 50% of the states around the world. ถ้าดูจากปัจจุบันนี้ประมาณ200 กว่าล้านทั่วโลกนะครับนะ 50% นะอยู่ในโมเดลเนี่ยก็คือโมเดลการรัฐเป็นหนึ่งนะผู้เดียวในการผูกขาดการใช้อำนาจหรือความรุนแรงนะครับนะฮะถ้าไม่นับความรุนแรงย่อยๆพวกอาชญากรรมในประเทศนะฮะอันนี้ก็คือครึ่งหนึ่ง 50% เลยนะครับของรัฐทั้งหมดทั่วโลกอยู่ภายใต้ตัวคอนเซ็ปต์นี้นะครับภาพปัจจุบัน In the other 50%, it's somewhat challenged, either like in states, even if it's difficult to describe them still as states like Syria or Iraq, there is no monopoly of force, but there are many different actors all together in Syria and in Iraq. The CIA calculates that more than 2,500 groups are active in that state who have their own force. So there is no monopoly in Syria and Iraq. ซึ่งอีก 50% ที่เหลือเนี่ยคือว่าอยู่ระหว่างว่าอาจจะใช่หรือไม่ใช่ว่ารัฐเนี่ยมีอำนาจสูงสุดหรือเปล่านะครับนะเพราะว่ายิ่งในกรณีอย่างที่สุดโต่งชัดเจนหรือว่าอย่างเช่นซีเรียอิรักพวกนี้นะครับนะหรือว่าซีเรียเงี้ยเป็นต้นนะซีเรียนี่คือไม่มีอำนาจรัฐสูงกลางผูกขาดอำนาจฝ่ายเดียวนะขึ้นจากการประมาณการของสหรัฐอเมริกา CIA เนี่ยในซีเรียมีประมาณ 2,000 กลุ่ม 2,500 กลุ่มติดอาวุธมีอำนาจท้าทายรัฐสู้รบกันตอนนี้นะฮะคือเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เข้าอยู่โมเดลเนี่ยโมเดลของการรัฐเป็นผู้ผูกขาดอำนาจความแรงผู้เดียวนะครับท่าน And some people say, if a state is not capable for a long period to keep the monopoly of force, then it's a failed state. For example, Somalia, since more than 30 years, has no government which can control the force within Somalia, therefore it's still called a failed state. นักศึกษาจะมองว่า
ถ้าหากว่ารัฐใดรัฐหนึ่งเนี่ยภายใต้ช่วงเวลาอันยาวนานช่วงหนึ่งนะครับรัฐไม่สามารถที่จะผูกขาดอำนาจในการใช้อำนาจสูงสุดก็จะถือว่าเป็นรัฐที่ล้มเหลว fail state นะครับก็สื่อนี้ว่ารัฐที่ล้มเหลวตัวอย่างเช่นในโซมาเลีย30 กว่าปีไม่มีอำนาจรัฐสูงกลางที่ผูกขาดอำนาจเลยก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น fail state ในกรณีโซมาเลียนะครับคือถ้ามันช่วงเวลายาวนานแล้วก็รัฐเนี่ยไม่สามารถจะจัดการได้ด้วยตัวเองก็ถือว่าเป็น fail state. Now, some people also say there are states which are more or less successful in monopoly of force, but not completely. So, for example, one could say the Kingdom of Thailand is a failed state with respect to the Deep South, because it cannot guarantee the monopoly of force. It can guarantee it for more than 90% of the territory, but not here. บางส่วนอาจจะมองว่าแค่บางพื้นที่นั้นอาจจะเฟอร์สเตทในกรณีของประเทศไทยเนี่ยก็มีข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมว่ารัฐเนี่ยผูกขาดหรือเป็นผู้ควบคุมอำนาจสูงสุดถึง 90% ของพื้นที่อาจจะยกเว้นอยู่เพียงแค่ว่าในจังหวัดชายแดนภาคใต้อันนี้จะไม่สามารถจะคุมได้ก็ทำให้เป็น monopoly of force ฝ่ายเดียวได้ก็เป็นลักษณะหนึ่งว่าอาจจะเป็น fail state ในบางพื้นที่ไม่ใช่ทั้งหมด90% ในพื้นที่ทั้งหมดคือคุมได้แต่ว่าอีกประมาณสัก 10% หรือไม่ถึง 10% อาจจะคุมไม่ได้อย่างเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นกรณีนะครับ Now another challenge is that the state can have the monopoly of force, but it's still a horrible state. Many people would like to leave this state where there is a monopoly of force if some of the other conditions for well-being are not fulfilled. So one can say North Korea, the government has 100% monopoly of force. But would you like to live in North Korea? So that's not enough to create a status of peace and justice if you only have this and not the other criteria. ในอีกด้านหนึ่งนั้นเนี่ยการมองว่ามีอำนาจรัฐผูกขาดอยู่ฝ่ายเดียวในรัฐเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่เป็นรัฐที่มีคนอยากจะไปอยู่หรือว่ามีสันติสุขอะไรก็ได้อย่างกรณีเช่นเกาหลีเหนือเป็นต้นเนี่ยรัฐคือ 100% คุมได้แต่ว่าไม่มีแปลว่าไม่มีความสุขแต่ส่วนอาจจะมีปัญหาไม่ใช่อาจจะมีปัญหาแบบนั้นแบบว่าความที่ทำปัญหาเรื่องสังเกตจริงๆอะไรเงี้ยแสดงว่าการผูกขาดอำนาจการมีอำนาจสูงสุดอันเดียวเนี่ยไม่พอการมีอำนาจสูงสุดไม่เพียงพอการเป็นรัฐที่สมบูรณ์นะครับจากโมเดลนี้อาจต้องอาศัยองค์ประกอบอื่นด้วยซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปว่าองค์ประกอบอื่นคืออะไรSo therefore many political scientists and philosophers they would say to justify and to create legitimacy for the monopoly of force, you have to include at least constitutional democracy and the rule of law to make this monopoly justified and legitimate. ในรัฐศาสตร์ในรัฐธรรมในการปรัชญาการแนะนำให้การผูกขาดอำนาจโดยรัฐมีความชอบธรรมมีความชอบธรรมเนี่ยมันจะต้องอาศัยอีกสองตัวประกอบก็คือการมีเรียกว่าประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญนะครับ constitutional democracy และเรื่องของการมีนิติธรรมหลักนิติธรรมในการจัดการเพราะนี่คงจะต้องมี
3 อันเนี่ยประกอบกันทั้งอำนาจรัฐที่เป็นหนึ่งเดียวขาดอำนาจรัฐเป็นการใช้อำนาจรัฐมีชาวไทยตามรัฐธรรมนูญแล้วก็มีการมีที่หลักที่ทำนะครับ And if you go back into history, there are some states who legitimize the monopoly of force by creating democratic structure. For example, the United States were created like this. But there are other state developments where there was no democracy at the beginning, but they started with the rule of law. For example, China and the state of Prussia in Central Europe were states where they had the rule of law, but no democracy. And that already created some limitation for the illegitimate use of the monopoly of force. ในบริษัทเนี่ยรัฐที่ถูกสร้างขึ้นมาที่สมบูรณ์รัฐที่มีพัฒนาการขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะอาศัยพัฒนาการที่ต่างกันนะมีวิธีการงานที่ต่างกันตัวอย่างเช่นว่าบางรัฐเนี่ยเริ่มต้นด้วยการสร้างลักษณะของชาติไทยและก็การมีอำนาจนะเริ่มต้นนะในการมีรัฐธรรมนูญคือชาติไทยแล้วก็มีอำนาจสูงกลางนะครับเช่นกรณีของสหรัฐอเมริกาสร้างมาจากรัฐธรรมนูญอย่างนี้นะครับนะแต่บางประเทศเนี่ยบางรัฐเนี่ยไม่ได้สร้างขึ้นมาจากชาติไทยแต่ว่าสร้างขึ้นมาจากการใช้หลักนิติธรรมนะครับตัวอย่างเช่นรัสเซียกับเยอรมนีนะครับนะฮะแล้วตัวรัสเซียกับPrussia and China แล้วก็จีนนะฮะคือจีนซึ่งถือว่ารัฐจีนนะฮะก็สร้างมาจากกฎหมายนะฮะในอดีตนะครับนะฮะแล้วก็ตอนแรกยังไม่เป็นประชาธิปไตยนะแต่ว่าภายใต้เงื่อนไขการสร้างรัฐนิติธรรมหลักนิติธรรมนี้เนี่ยนะฮะแบบรัฐแบบจีนกับรัสเซียกับเยอรมันนะครับก็มีเงื่อนไขและกฎหมายที่จำกัดการใช้อำนาจของรัฐได้ด้วยนะครับ Do you have any idea why the rule of law might be a good step for legitimizing violence, while that might not necessarily be always the condition for achieving the same? So there are state-building processes which are more based on law, and those which are more based on democracy, meaning the participation of different groups backing the government. มีลักษณะพิเศษที่ต่างกันอันนี้เลยครับทำให้เราต้องมองว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมที่ว่าบางรัฐเนี่ยพัฒนาการมันคือว่าเน้นในเรื่องของกฎหมายนะฮะแล้วก็การให้ความสำคัญกับการใช้อำนาจของรัฐนะฮะแล้วก็มันจะต้องเน้นในเรื่องของชาติไทยนะแล้วบางรัฐจะเน้นในเรื่องของชาติไทยในการสร้างรัฐธรรมนูญที่เป็นชาติไทยเพื่อที่จะสร้างการชอบธรรมในเรื่องของรัฐนะมันอาจจะมีความแตกต่างกันก็ได้นะอันนี้อาจจะเป็นไปได้ Who do you think has the strongest interest in the rule of law within a state? Who are those people? แต่ก็ตั้งคำถามนะฮะจะระเบิดคำถามว่าพวกคุณมองว่าใครที่ให้ความสนใจในรัฐในรัฐหนึ่งนะฝ่ายใดหรือใครที่ให้ความสนใจต่อเรื่องของกฎหมายมากเป็นพิเศษก็ผู้ปกครองจะให้ความสนใจกับกฎหลักกฎหมายของรัฐเป็นพิเศษคนที่มีอำนาจในรัฐ rulers he said rulers but the rulers already here. But what could be other influential people within the state? แกบอกว่า Who are not rulers? มีใครไหมที่ไม่ใช่ผู้ปกครองเนี่ยแล้วก็ให้ความสำคัญกับกฎหมายมีใครในรัฐหนึ่งประชาชนบางกลุ่มเช่นภาคประชาสังคมอะไรประมาณนี้อาจจะมีบ้าง people or NGO or people who have been
Yes. Yeah, you think very much from a modern state. Just think 100, 200 years ago, French Revolution. Who were the main people who masterminded the French Revolution? Were it the poor people or were it some rich people? ถ้าคิดในแง่อดีตเลยนะที่เรามองนี่อาจจะมองในแง่ปัจจุบันว่า200 ปีที่ได้อย่างดีของอย่างการปฏิวัติของฝรั่งเศสเลยใครที่กลุ่มไหนที่สนใจในเรื่องการสร้างอำนาจรัฐหรือว่าอย่างนี้ที่ไม่ได้เป็นผู้ปกครองคนจนหรือคนรวยหรือว่าใครที่กลุ่มไหนที่สนใจเรื่องการสร้างอำนาจรัฐทางกฎหมายมาชนชั้นกลางที่มีแบ็กอัพจากประชาชนชนชั้นกลางที่มีแบ็กอัพจากประชาชน middle class people who has backup or support for people grassroots people. Yes, but they have also they not only have to gain or to lose the support of grassroots people, they have to lose money. So the people who in history had a strong interest in pushing the political elite towards some kind of rule of law, or those people who were in business, who had to lose something, who were interested that they can make contracts and the contracts are implemented, that they can buy land and they can keep the land. So the business class is, in many states, the class which was the first one to challenge the monopoly of force by political rulers. And in a way, they were the drivers of the French Revolution, but they mobilized the masses on their behalf. But the drivers were them because they wanted to have more influence and to rely on the regulations in the state and not being subject to suppression from the political rulers. จะบอกว่าที่แล้วกลุ่มที่สนใจเรื่องของการควบคุมอำนาจรัฐใช้กฎหมายในการควบคุมอำนาจรัฐนี่นะส่วนเรื่องต้นน่าจะเป็นพวกกลุ่มธุรกิจมากกว่าที่มีผลประโยชน์ที่ธุรกิจเอกชนนะในกรณีของฝรั่งเศสปฏิวัติฝรั่งเศสนะคือคนที่มีทรัพย์สินเนี่ยแล้วก็กลัวว่าอำนาจผู้ปกครองเนี่ยที่มีผูกขาดอำนาจอันนี้นะรัฐเนี่ยจะมากดขี่ข่มเหงตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือว่าตัดผลประโยชน์ตัวเองนะแล้วพวกนี้เนี่ยพวกธุรกิจเนี่ยก็ต้องการให้เกิดนิติธรรมนะพวกผู้มีผลประโยชน์นักธุรกิจเนี่ยก็ต้องการให้เกิดหลักนิติธรรมเพราะว่าจะได้มีหลักประกันในการค้าการลงทุนและการเสียภาษีตัวเองต้องการให้ลักษณะเกิดลักษณะของรู้รอว่ากฎนิติธรรมเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยในการวัดฝรั่งเศสเนี่ยนะธุรกิจเนี่ยหรือกลุ่มชนชั้นที่มีทรัพย์สินเนี่ยนะก็จะร่วมมือกับพวกการสู้องค์กรพวกประชาชนนะรัฐญาติในนามของชาติไทยเพื่อจะสร้างกฎหมายหรือว่ากฎระเบียบที่มาจากการทำสัญญาประชาคมเพื่อควบคุมไม่ให้รัฐเนี่ยเข้ามาตัดผลประโยชน์เองนะนี่คือว่ามันเลยเกิดกระบวนการเนี่ยรวบรวมเกิดขึ้นนะครับเกิดจากผู้มีอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดทุกราชอาณาจักรอันนี้เป็นลักษณะเคสของกรณีของการปฏิวัติของประเทศชาติไทยในกลุ่มประเทศนั้นนะ Some people say there's one country in Southeast Asia, an ASEAN member, which is perfect here and perfect here, but has many deficits here. Do you know which country they have in mind when they say perfect here and perfect here? Not there. No, they say there's a complete monopoly of force in that country, and there's a very high level of rule of law and very low level of corruption.
But there are many question marks about this. Which country could that be? ในตัวอย่างในรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับมีบางรัฐที่มีความเข้มแข็งเรื่องของอำนาจรัฐนะฮะคืออันยอดสุดเนี่ยนะฮะมีความเข้มแข็งอำนาจรัฐแล้วก็มีเข้มแข็งในเรื่องของกฎหมายนะกฎหมายหรือว่าหลักนิติธรรมนะฮะอันขวานั้นนะแต่ว่าอันซ้ายคือเรื่องประชาธิปไตยเรื่องหลักประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมีข้อสงสัยอยู่เนี่ยว่าจะมีปัญหาไหมเรื่องขาดไปเนี่ยลองเดาว่าเป็นรัฐไหนประเทศไหนมาเลครับมาเลไทยอินโดมาเลเซียไทยอินโดand Indonesiaฟิลิปปินส์ any other ฟิลิปปินส์โอ้เกือบทุกประเทศthere are many people who would question that in those two countries but any other ideas ไทยเมียนมาฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซีย you left out one country yeah Thailand there's one more or two more Malaysia think of two very small countries there are two small countries you have not mentioned so far อาจารย์จิรวุฒิเล่นนะครับสิงคโปร์ yes Singapore has, if you compare all ASEAN countries, they have the strongest rule of law. They have a very effective legal system. Nobody questions that. Everyone is proud of that. They have a clear monopoly of force. There's very low level of violence in the city-state, but many question marks about democracy. สิงคโปร์เนี่ยนะกฎหมายเข้มแข็งใช่ไหมอำนาจรัฐนะก็เข้มแข็งไม่มีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งหรือว่าความรุนแรงการต่อต้านอะไรกันกฎหมายเข้มแข็งอำนาจรัฐสูงสุดนะใช้อำนาจสูงสุดเข้มแข็งแต่ว่ามีปัญหาที่ว่าประชาธิปไตยมีปัญหาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นประเด็นนะที่น่าจะมีข้อสงสัยเกิดขึ้นในตัวเองของสิงคโปร์ So the business class is very happy about it because the business class would say, do we really need that? For our profit, it's not that important. No? For us, this is most important. ก็บอกว่าคนชั้นธุรกิจนะก็อาจจะให้ความสำคัญต่อประชาธิปไตยน้อยก็ได้เพราะอาจจะมองว่าไม่จำเป็นที่จะไปถามว่ารัฐมีความเข้มแข็งมีกฎหมายเข้มแข็งหลักนิติธรรมอาจจะน่าจะเป็นหัวหน้าที่ดีถ้ามองในแง่ของทางธุรกิจ So I'm friends with some Japanese business people in Bangkok, and when I ask them what is for you most important, what should be changed in Thailand, they say this has to be improved. This is not that important. For our business, this is more important in Thailand. Japanese business people. Yeah, they are anyhow guests. They want to make money here. That's not their problem. They will not criticize the current government because of this. They would only criticize them because of this. คุยกับนักธุรกิจญี่ปุ่นที่มาลงทุนในประเทศไทยเหมือนกันนะแล้วก็นักธุรกิจญี่ปุ่นคนนั้นเนี่ยบอกว่าให้ความสำคัญกับปัญหานี้ในประเทศไทยมากกว่าคือไม่มีหลักนิติธรรมหมดแอหลักนิติธรรมอันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเขาไม่สนใจเท่าไหร่เนี่ยญี่ปุ่นนะดีหรือไม่ดีก็ได้ทำใจนักธุรกิจญี่ปุ่นนะเขาบอกว่าเขาสนใจเรื่องนี้ประเทศไทยผ่านดีแล้วรัฐบาลเนี่ยก็ยังไงก็ได้แต่ว่าอันนี้ขอให้มี
หลักนิติธรรมอันนี้ที่ญี่ปุ่นมองว่ามันจะปกป้องอยู่เขาได้มากกว่าอันนี้ครับ And you can see a similar development in China now. The real influential people in China, the middle class, it's about 150 million middle class in China. If you would ask them, what do they want of all of this? I will come to the other elements later. They would say economic development should go on. I will come to that in a while, but this is most important, more important than this. They don't want necessarily this because they think it will not work in our country anyhow, because with more than 1 billion people it's very difficult to implement this, but this can be done. And if you look at what is happening in China right now, a lot of the struggle between the Communist Party and the business class is all about this. อีกตัวอย่างนะในประเทศจีนนักธุรกิจจีนเนี่ยตอนนี้นะให้ความสนใจคือถ้าไปถามนะนักธุรกิจประมาณ100ถ้าจากจีนนี่เป็นพันล้านใช่ไหมคนมา100 ล้านนะเอาไปวันเด็กไม่เรียนคือประมาณ150 ล้านคนที่จะทำธุรกิจนะในจีนเนี่ยเขาจะบอกว่าที่ให้ความสนใจกับนี้มากกว่าเรื่องประมาณ 10% ครับประมาณ 10% สนใจกับเรื่องของหลักที่ทำมากกว่าในจีนมันไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องรัฐธรรมนูญเท่าไหร่และสิ่งที่เขาขัดแย้งกับรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลจีนนะรัฐบาลคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นขัดแย้งเรื่องว่าผ่านกฎหมายที่มีความน่าเชื่อถือผ่านหลักนิติธรรมในจีนแล้วก็การพัฒนาเศรษฐกิจดีแต่ว่าไม่มีกฎหมายหรือกฎหมายไม่ดีนะกฎหมายไม่ดีอันนี้คือตัวเองของจีนนะนักธุรกิจก็มองอย่างนั้นนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าเป็นประชาธิปไตยมันอาจจะยากก็ได้คนต้อง1,000 ล้านไงเป็นประชาธิปไตยนะแต่ต้องว่าจีนในด้านที่ก็อาจจะมองอย่างนั้นนะ Okay, let's look at the 3 other factors which also can play an important role to legitimize this monopoly of force. And the first element, obviously, in many countries was the more they economically developed, the better the chances that they can allow democracy to happen and the need for the rule of law. So this is another important factor to give people the power that they can participate in influencing the state and ensuring that peace is guaranteed within the state. Because people who see progress, economic progress, are more willing to identify with the running of the state by an elite ensuring the monopoly of force. อีกตัวแปรหนึ่งนะที่สนใจในการสร้างสันติภาพในรัฐก็คือเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจนะอยู่ตัวนี้นะครับการพัฒนาเศรษฐกิจคือว่าถ้าหากว่ามีในรัฐนั้นเนี่ยมีการพัฒนาเศรษฐกิจดีก็จะทำให้คนเนี่ยมีความพอใจนะมีความเจริญมั่งคั่งอย่างนี้นะคนก็จะพอใจแล้วก็จะให้การสนับสนุนต่อการใช้อำนาจของรัฐหรือให้การสร้างความชอบธรรมของอำนาจส่วนกลางของรัฐด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยก็เป็นหนึ่งปัจจัยหรือหนึ่งตัวแปรที่สำคัญต่อการสร้างสภาพแวดล้อมสันติภายในรัฐNow the question is, how many people profit from the development? If it's too uneven, then we have a problem with social justice. And if you look at the state development in North America, in Europe, and in the industrialized states in Asia, they all were confronted after some time with the problem that economic development was too uneven. And then forces like the trade unions and other
more grassroots movement said to create a democratic, liberal, and peaceful state, we need a sufficient amount of social justice. Otherwise, it's too uneven and we cannot identify with this state. ถ้าหากว่าการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยมันดีแต่ว่าเกิดผลทำให้เกิดความแตกต่างการชนชั้นเศรษฐกิจดีแต่ว่ายิ่งเกิดความแตกต่างทางชนชั้นคนบางกลุ่มรวยมีบางกลุ่มทอดทิ้งนะครับได้มันก็จะมีผลกระทบต่ออีกด้านหนึ่งตัวภาพของมันเองก็คือเรื่องของความยุติธรรมในทางสังคมความเหลื่อมล้ำจะต้องได้รับการแก้ไขด้วยนะฮะและความยุติธรรมในทางสังคมก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่สำคัญต่อการที่จะสร้างสภาพแวดล้อมที่สันติในรัฐนะครับนะไม่ใช่มีแค่พัฒนาเศรษฐกิจอย่างเดียวต้องมีความยุติธรรมในทางสังคมด้วยอย่างที่มีการสร้างถ้าว่าเพื่อจะแก้ปัญหานี้เนี่ยคนที่ไม่พอใจคนที่ได้รับความสูญเสียนะครับทางเศรษฐกิจหรือว่าคนจนเนี่ยก็จะสร้างกลุ่มตัวเองขึ้นมาเช่นสหภาพแรงงานหรือว่าภาคประชาสังคมอะไรต่างมาต่อสู้เพื่อความยุติธรรมต่างอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตามมาแล้วมันก็เป็นองค์ประกอบที่ทำให้เกิดการสร้างสันติภาพในสังคม Now, if you look at the historical development of social justice in states which followed this development pattern in the 19th and the 20th century, you could say that from the end of the 19th century till about the 1970s, so roughly for about 100 years, in North America, in Europe, and in parts of Asia, there was increasing equality additional to economic development. So there was more justice. But since the 1970s, that has changed. Now, and particularly since 2000, we have economic development, but no more increasing social justice. But there is more inequality in these regions than ever before. ถ้าเราไปดูพัฒนาการนะฮะเป็นภาพรวมพัฒนาการเราเห็นได้ว่าในรอบ100 ปีที่ผ่านมานะฮะตั้งแต่ปลายศตวรรษที่19ช่วงศตวรรษที่20นะตอนกลางประเทศในยุโรปอเมริกานะฮะแล้วก็หลายประเทศในเอเชียนะครับมีการพัฒนาในทางเศรษฐกิจและก็การเพิ่มความยุติธรรมในทางสังคมพร้อมๆกันตั้งแต่ปลายศตวรรษช่วงปลายศตวรรษที่9จนถึงประมาณช่วงในช่วงศตวรรษที่10ประมาณช่วงปี1970ในช่วงนี้นะฮะช่วงนี้ประมาณเกือบ100 ปีช่วงนี้เป็นช่วงซึ่งมันอาจจะเรียกว่ามีการพัฒนาในทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันก็มีความยุติธรรมในทางสังคมเพิ่มขึ้นในหลายประเทศทั่วโลกแต่ขณะเดียวกันหลังจากปี70เป็นต้นมาตัวก็คือปีร้อยตั้งแต่ปี2000นะฮะมีปัญหามากเรื่องความเท่าเทียมความยุติธรรมในทางสังคมคือพูดง่ายในช่วงหลังนี้มีปัญหามากการพัฒนาทางเศรษฐกิจสังคมเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันกับการสร้างความเท่าเทียมกับความยุติธรรมในทางสังคมในช่วงหลัง So we have seen a very positive development for peaceful states within, but in the last 30 years this trend changed, and many people say that the most recent developments, for example the rejection of the European Union in Europe, is partly connected to the very fact that many people say we are not the profiteers of globalization, because that's what happened during this period. There is increasing
social injustice, and that's a severe problem which also affects the peacefulness of all nation states who, in principle, had developed quite positively before. ถ้าเราดูช่วงเวลานะในช่วง100 ปีที่ผ่านมา200 ปีมาแล้วจะเห็นว่าตัวชี้วัดในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยนะตั้งแต่ปีช่วงปลายศตวรรษที่19เนี่ย1880นั่นมานะอันนี้ดูจากระดับประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยมันค่อยๆสูงเรื่อยๆคือเศรษฐกิจเนี่ยมันดีขึ้นนะการลงทุนการพัฒนาเศรษฐกิจขณะเดียวกันเนี่ยในช่วงนี้จนถึงช่วงปี80ที่สูงสุดนะในช่วงนี้คือมีการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็ social justice นะก็คือความยุติธรรมเนี่ยก็เพิ่มขึ้นกระจายมีการกระจายความมั่งคั่งพอสมควรแก้ปัญหาได้สวัสดิการสังคมต่างๆแต่พอถึงช่วง80เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันตกลงในแง่ของการความเท่าเทียมกันมันเจริญพัฒนามันมีการหรือว่าเพราะว่าโลกที่เป็นโลกาภิวัตน์สิ่งที่การ globalization ใช่ไหมมันดี globalization มันดีแต่ว่าการกระจายไม่ดีเลยนะฮะลดลงทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นนะก็คือว่าในรัฐเนี่ยการพัฒนาเศรษฐกิจกับความยุติธรรมความเท่าเทียมกันเนี่ยมันไม่สมดุลเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยปรากฏการณ์อย่างเช่นที่เราเห็นในช่วงหลังในช่วง5 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วเนี่ยคือว่าการไม่มีความไม่พอใจปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศตะวันตกสำหรับคนจนคนรวยนะความแย้งปัญหาแล้วก็การที่Brexit นะการปัญหาเรื่องของในอังกฤษมันเป็นผลจากการมา including Trump's phenomenon ใช่ไหมคือประเทศตะวันตกเช่นอังกฤษใช่ไหม Brexit กระบวนการที่ต้องการที่แยกตัวออกมาจาก EU เนี่ยก็เกิดจากคนไม่พอใจเขาไม่เท่าเทียมกันผลจากการสร้างโลกาภิวัตน์ globalization เนี่ยของประเทศนั้นประเทศที่เจอแล้วเนี่ยกับทำให้ในประเทศตัวเองเนี่ยเศรษฐกิจตกต่ำความเท่าเทียมกันสูญเสียไปนะฮะคนว่างงานมากขึ้นคนจนมากขึ้นอะไรเงี้ยผู้ที่ได้มากโกรธรัฐบาลแล้วก็โกรธโลกาภิวัตน์ด้วยนะฮะกรณีของอังกฤษได้ชัดนะฮะกรณีของทรัมป์อะไรเงี้ยนะมีคนสมบูรณ์เยอะแยะเลยเนี่ยเพราะว่ามันนี่คือสูญเสียจากการพัฒนาเศรษฐกิจความเจริญพัฒนาเศรษฐกิจกับความยุติธรรมเนี่ยไม่ไปด้วยกันความเท่าเทียมกันในการสังคมไม่ไปด้วยกันอันนี้คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหลังปี 80 ต้นมาแล้วตกมาเรื่อยจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับคือเราพบอย่างนี้ Did you illustrate it with the example of Britain or not yet? Yeah, I thought it was. Oh, okay. So then it's in London. Did you give this example, London and countryside? No. Now, the example of Brexit, the British population's decision in their majority to leave the European Union, is very interesting because the capital of Britain, London, with a vast majority decided to stay within the European Union and is very much in favor of globalization because they are winners of globalization. So in London, there is more social justice than in the countryside. The people in the countryside, they see themselves as losers of globalization, and therefore they rejected that. Most likely they made a big mistake because it might become worse for them. But anyhow, the problem is if you don't invest in a state into sufficient social justice, the country is in danger to deteriorate, and peace is also in danger. เป็นตัวอย่างเพิ่มเติมในกรณีของอังกฤษนะครับนะฮะคนในประชากรในลอนดอนกับประชากรที่นอกหลวงเนี่ยนะฮะที่ต่างจังหวัดเมืองอื่นแตกต่างกันคนในลอนดอนเนี่ยคือว่าได้รับความว่า
ได้รับผลประโยชน์จากการ globalization แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่อง social justice มีความยุติธรรมในทางสังคมเพราะว่าเป็นได้รับประโยชน์จากการพัฒนาทางเศรษฐกิจบางวัดคนมีการศึกษาคนมีความรู้อะไรอย่างนี้นะในลอนดอนก็เชียร์ด้วยกับการอยู่ใน EU globalization กล่าวด้วยแต่ว่าคนที่อยู่ชนบทคนอังกฤษที่อยู่ชนบทอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะไม่ได้ผลกำไรผลประโยชน์จากการทำโลกาภิวัตน์หรือว่าEU เนี่ยทำให้ไม่พอใจความยุติธรรมในทางสังคมนะในกรณีของอังกฤษเนี่ยในชนบทในต่างจังหวัดน้อยกว่าในลอนดอนเลยทำให้เกิดความไม่สงบไม่พอใจหรือว่าพูดง่ายคือว่าเพราะว่าสันติภายในประเทศก็ลดลงเพราะว่ามันไม่สมดุลกันระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็ความเท่าเทียมกันในทางสังคม So finally, I would like to come to the category number 6 for ensuring peace within a state, and that is something one could call multiculturalism and the culture of conflict resolution. What is meant with this is that the majority of states in the world we have now are states where there is not only one nation-building group identifying the state, but the population is composed of people from different identity backgrounds, religiously, linguistically, culturally, etc. And so, only very few states are more or less 99% one identity group. Poland is such a case. Japan is another case. But most countries now are multicultural. And that means you have to find a way how you cope with this de facto multiculturalism. How can the state ensure that all identity groups feel comfortable and accepted, and you prevent clashes between different groups which can break the peace within this state. อีกตัวแปรหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการสร้างสันติภายในรัฐเนี่ยก็คือตัวแปรเรื่องความหลากหลายทางวัฒนธรรมmulticulturalism ความหลากหลายทางวัฒนธรรมหรือพหุวัฒนธรรมหรืออาจจะเรียกว่าในนี้เรียกว่า culture of conflict resolution วัฒนธรรมของการแก้ปัญหาความขัดแย้งวัฒนธรรมของการแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างวัฒนธรรมระหว่างชาติพันธุ์ระหว่างศาสนาภายในประเทศในสังคมตัวเองรัฐสมัยใหม่ในปัจจุบันนี้นะยกเว้นแต่บางประเทศนะโปแลนด์หรือว่าญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมในแง่ของศูนย์กลางของอำนาจวัฒนธรรมในการกระจายออกมีคนหลายชาติพันธุ์ศาสนาความเชื่ออยู่ด้วยกันในรัฐนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความหลากหลายทางวัฒนธรรมเนี่ยการอยู่ร่วมกันในความหลากหลายหรือการจัดการความขัดแย้งเนี่ยภายในรัฐเนี่ยสำคัญมากในเรื่องของชาติพันธุ์ศาสนาวัฒนธรรมเพราะวัฒนธรรมมีความสำคัญอีกปัจจัยนะครับนะในการที่จะสร้างสภาพแวดล้อมที่สันตินะฮะการสร้างสันติภายในรัฐ The observation with respect to this category, which is the newest one, because it's dominant and challenged only in the last 50 to 80 years, but now it became very dominant. And the challenge here with respect to this aspect are very different for centralized state and states which are more evolved or federal. So evolved and federal states like America, Australia, India, Germany, they can easier cope with that than highly centralized state.
like France, for example, or also, I would say, Thailand. So to develop this is something for which the preconditions are very different. If you have the tradition of a central state, it's difficult. If you have another evolved or federal state, it's easier. แฟกเตอร์หรือปัจจัยในเรื่องของความหลากหลายวัฒนธรรมหรือภูมิวัฒนธรรมอันนี้นะฮะมันเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นในตอนหลังนะฮะที่10 ปีที่ผ่านมานะฮะเมื่อก่อนนี้มันก็เป็นส่วนย่อยๆอยู่ตอนนี้คือเป็นเรื่องใหญ่ณปัจจุบันนี้เรื่องใหญ่ของการจัดการความขัดแย้งในความหลากหลายวัฒนธรรมครับรูปแบบของรัฐเนี่ยมีความเอื้อกับการแก้ปัญหาแบบนี้นะเรื่องวัฒนธรรมเรื่องความหลากหลายในรูปแบบของรัฐนะครับว่าถ้ารัฐที่มีพัฒนาการในลักษณะแบบสหพันธรัฐหรือรัฐรวมนะฮะเช่นสหรัฐอเมริกานะฮะเยอรมนีอินเดียอย่างนี้นะอันนี้ก็มีโอกาสมากกว่าที่จะแก้ปัญหาเรื่องของความหลากหลายทางวัฒนธรรมมีโอกาสที่มีเงื่อนไขที่ดีกว่าในการจัดการปัญหาความขัดแย้งเรื่องความหลากหลายแต่ว่าทำเนี่ยนะรัฐที่นี่แหละของการเป็นรัฐเดียวรัฐสูตรยาอันเดียวตัวอย่างเช่นปัญหาในเกิดขึ้นในฝรั่งเศสนะรัฐเดียวในประเทศไทยนี่นะรัฐเดียวเนี่ยมีหลายประเทศที่มีปัญหาความขัดแย้งในชาติเชื้อชาติศาสนาชาติพันธุ์เนี่ยแล้วก็เกิดจากการที่รูปแบบของรัฐเนี่ยเป็นแบบรัฐเดียวนะฮะแต่ว่าถ้ารัฐที่เน้นหนักของสหพันธ์เนี่ยคือรัฐรวมกับเป็นในพวกนี้เนี่ยปัญหานี้จะถูกผ่อนคลายเพราะมีการกระจายอำนาจมีการกระจายอำนาจภายในรัฐ One can call this whole thing it's a theory of civilizing the human interaction within one state. And all 6 factors play a role in this, and they are in a way connected with each other, which I indicate with these lines in between. And mastering peace within one state means, in a way, that you have to think about how can you manage all these 6 factors to ensure that there is monopoly of force and it's a legitimate monopoly of force. So it's a kind of masterpiece of political science to see all these factors within a state and take the state forward that it can ensure peace in the long run or enhance peace in the long run. ทั้ง6นะฮะตัวแปรเนี่ยทั้ง6ตัวเนี่ยนะฮะเป็นตัวแปรที่สำคัญนะฮะในการสร้างสันติหรือสันติภาพภายในรัฐอันนี้ถือเป็นทฤษฎีที่พัฒนาขึ้นมานะครับเนี่ยตัวคลาสสิกมากนะฮะนั่นความจำเป็นในการที่จะต้องมีทั้ง6ตัวแปรนะครับนะแล้วก็รัฐส่วนใหญ่เนี่ยนะที่แก้ปัญหาได้ก็ต้องมีองค์ประกอบทั้ง6ตัวเนี่ยเข้ามาในการจัดการปัญหาความขัดแย้งภายในสังคมในรัฐตัวเองครับอันนี้ก็เป็นสรุปบทเรียนหรือประสบการณ์ที่ได้มาครับแล้วนั่นแหละว่าแต่ละตัวเนี่ยนะทั้ง6ตัวแปรเนี่ยนะมีความเชื่อมโยงกันในภาพร่างที่แกเองครับแต่ละคู่มันมีการเชื่อมโยงกันได้ด้วยความสัมพันธ์กับในโมเดลนี้ You could call it a theory of intrastate peace with 3 key criteria. Yeah. Or we call it also the hexagon theory. ทฤษฎีนี้เขาเรียกว่า hexagon theory ทฤษฎี hexagon หรือว่า hexagon แปลว่า6เหลี่ยมใช่ไหมhexagon theory เป็นทฤษฎีที่ว่าด้วยการสร้างภาวะสันติภาพภายในรัฐทฤษฎีว่าด้วยการสร้างภาวะสันติภาพภายในรัฐด้วย6ตัวแปรหรือ6เงื่อนไขนะครับนะการสร้างภาวะสันติภาพภายในรัฐด้วย
แปลงหรือ6เงื่อนไขนะที่จะทำให้เกิด peace building ภายในตั้ง And this hexagon theory was developed by a German political scientist who argues that he has modernized Kant, Immanuel Kant, with this concept. อันนี้ก็สร้างทฤษฎีเนี่ยพัฒนาขึ้นมาโดยนักภาษาเดเดอร์เซงฮัสที่เป็น political scientist แล้วก็ทฤษฎีเนี่ยเขาบอกว่าเขาสร้างขึ้นมาบนฐานความคิดของอิมมานูเอล คานต์นะฮะนักปรัชญาเยอรมันนะครับซึ่งอธิบายถึงเรื่องสันติภาพนะฮะก็คือเรื่องสันติภาพแล้วก็still now like yeah. He thinks so. Immanuel Kant was a famous philosopher of the Enlightenment who generated 200 years ago a theory of how to bring persistent peace to the world. And Mr. Senghas understands himself as a scholar 200 years later who adapted this theory to our current challenges. คานต์เนี่ยนะอยู่ในคานต์เนี่ย200 ปีแล้วสร้างแนวคิดทฤษฎีการสร้างนะครับคิดในเรื่องของภาวะสันติภาพการคานต์เนี่ยนะพูดถึงเรื่องสันติภาพในโลกนะการสร้างสภาพแวดล้อมที่สันติภาพในโลกนะแล้วก็เป็นหลักคิดที่สำคัญมากนะฮะนักวิชาการเยอรมันคนนี้เนี่ยเซนฮัสเนี่ยก็คือเอาคอนเซ็ปต์อันนี้ของคานต์เนี่ยเมื่อ200 ปีที่แล้วเนี่ยนะคานต์นี่คืออิมมานูเอล คานต์ที่นักปรัชญาเยอรมัน200 ปีที่แล้วไอ้ล่าสุดนะครับใช่สลิคัตนี่ตรงนี้เซนฮัสเป็นพัฒนาเราก็เอาแนวคิดของคานต์เนี่ยมาพัฒนาขึ้นมาเป็นอันนี้นะฮะสกอนยูรีเตอร์เซนฮัสคนเยอรมันพัฒนานะฮะไปที่น้ำHe's now retired. ก็นักวิชาการตอนนี้ก็รีไทร์แล้วนะฮะยังมีชีวิตอยู่ยังมีชีวิตอยู่ I'm very much influenced by him because he was my teacher. เป็นอาจารย์ของอาจารย์โรเบิร์ตอีกทีเป็นอาจารย์ของอาจารย์โรเบิร์ตอีกทีก็คงทฤษฎี6 ปัจจัยนี้ไม่ใช่ของยูฮันการ์ตูนแต่เป็นของซิงคานต์ซึ่งเอามาจากคานต์อีกทีนึงไม่ใช่ทฤษฎีของยูฮันการ์ตูน It's not influenced by cartoon. Not different. No, they are on a similar. Yes, they have influenced both each other, but both think they are better than the other one. So it's a classical academic rivalry. No? So Galton thinks Dieter Senghas is here, and Dieter Senghas thinks Galton is there. แข่งกันระหว่างการ์ตูนกับเซนฮัสเนี่ยบางคนก็ด่าว่าอีกคนหนึ่งต่ำกว่าตัวเองอย่างเงี้ยนักวิชาการสู้กันนะ This is classical academic arrogance. แบบรุ่นเดียวกันคือรุ่นเดียวกันนะ Anyhow, my question to you is now, what do you think? Is that a convincing theory for you to create peace within a state? อันนี้คุณพวกเราฟังแล้วเนี่ยเป็นไงคิดว่าทฤษฎีนี้น่าสนใจไหมหรือว่าเป็นได้ไหมทฤษฎีนี้เนี่ยมันจะมาอธิบายเรื่องการสร้างภาวะสันติภายในรัฐได้ Or is it possible to cut one or the other thing out? หรือว่าอาจจะตัดบางอันออกไปไหมใน6 ปัจจัยหรือว่าเนี่ยบางตัวอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ในความเห็นของเราอย่างเงี้ย Or is something missing there? หรือว่าบางอะไรตัวอะไรที่มันยังขาดไปอะไรเงี้ยด้วยถ้าเป็นบ้านเราบ้านเราไม่ทั้งประเทศการศึกษามันหายไป What he said that some missing factor is
พีระมิดมันดูลักษณะว่าเป็นคือถ้ามองพูดถึงมันเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากแต่ว่าเราไม่มีตัวการขั้นตอนที่ให้คนหมู่มากได้เรียนรู้ความสำคัญของตัวเด็กทั้ง6ตัวนี่คือถามว่าแล้วใครจะเป็นคนกำหนดเงื่อนไขของการที่จะอยู่ร่วมกันได้ It's a condition for the majority of people in society. 6 factors. Yeah. Condition for understanding of people, majority of people in the country. How who will be who will create the conditions for people to understand these 6 factors? Who will be or which agency will be responsible for creating understanding of these 6 factors? Yeah, that's in a way the same point you mentioned before about education. So if there is not an effective system of education, this will not work. Yeah? And so I would agree with you, this is one factor which has to be integrated, though one can say you need education everywhere. Huh? You need it for democracy, you need it for economic development, making people aware of multiculturalism, making people aware of rule of law. Okay. ก็เห็นด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวแปรนี่สำคัญอันหนึ่งที่จะช่วยยุงระบบเอง16 ตัวเนี่ยน่าจะเป็นการศึกษานะครับการศึกษาที่ดีเนี่ยก็จะยกทุกอย่างตัวอื่นเนี่ยเข้ามาให้สูงขึ้นในมุมของหนูนะคะให้ลบไปตรงกลางให้เป็น6 เดียวเลยแล้วก็เอาการศึกษาไปไว้ตรงกลางก็คือเส้นที่โยงข้างในที่เป็น3 เส้นบน3 เส้นล่างเอาเส้นแล้วเอาการศึกษาไปอยู่ตรงกลางเลยผมมองว่าที่ผมโพสเนี่ยmaybe education will be at the center of that in the middle, you say. Yeah. Education in the center. Okay. Yes,ด้วย Yeah. แต่ผมมองอีกมุมหนึ่งคือ education เชื่อมโยงในโรงเรียนทั้งหมดเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมดไม่ว่าสถาบันประชาธิปไตยสอดแทรกความคิดแนวคิดประชาธิปไตยเข้าไปได้ในการศึกษาการเรียนการหลักนี้ทางมูลรอบๆก็สอดแทรกเข้าไปได้ในการศึกษาการเรียนการอีโคโนมิกดิวหลักนี้ก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจก็สอดแทรกเข้าไปได้ในการศึกษาโซเชียลยัตติก็สอดแทรกเข้าไปได้ความหลากหลายจะว่าก็สอดแทรกไม่ได้แม้แต่โมโนโพลีออฟฟอร์ดการผูกขาดอำนาจรัฐโดยการปลุกฝังความคิดของผู้มีอำนาจในรัฐในการศึกษาก็สอดแทรกเข้าไปได้ซึ่งการศึกษาเป็นพื้นที่ช่วงชิงด้วยใช่ไหมว่าโดยการสำคัญใช่ไหมแต่ว่าการสุดท้ายการศึกษาจะเป็นพื้นที่ช่วงชิงของคนมีอำนาจในการกำหนดอเจนดาของการศึกษาในประเทศนั้นๆพื้นที่ช่วงชิงเป็นว่าไงนะพื้นที่ช่วงชิงพื้นที่ทางการเมืองเช่นมีงานวิจัยเกี่ยวกับการศึกษาไทยว่ามีการปลูกฝังในวิชานิยมในการศึกษาไทยโดยที่ชั้นปกครองเป็นเครื่องมือการศึกษาเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งสำหรับคนมีอำนาจการศึกษาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะถูกครอบงำโดยผู้มีอำนาจใช่ไหมใช่ซึ่งอะไรนะมันอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของอำนาจhe said that he agreed that most of all of the criteria or the 6 factors in this model enhances or will be enhances to education. But at the same time, education tend to be the space dominated by rulers. For example, he said that the Thai system, Thai education system, conservatives control
higher education or the rulers control education system. So it is it will be it should be considered as one of the space computing space for. Therefore, you have to integrate this aspect of multiculturalism there, as well as social justice, so that it's not dominated just by one group. And this dominance can come through different ways. No? One way I understand is if you have a highly centralized system which is controlled just by one institution in the center or institutions which closely collaborate with each other. That could be one influence, but another one could also be if you allow a separation in education for wealthy people and their children and the rest of the country. So if you look at some of the Anglo-Saxon countries, Britain, Canada, Australia, United States, you have very many private schools where only rich people can send their children to. These private schools are very independent, but they just teach the elite, and the others just get basic education. So that's another factor of injustice, and of manipulation. So it is not manipulation. Yeah, it can be. So the manipulation of education can happen in different forms. It can happen by centralized state agencies or by having a different education system for the rich people and for the rest of the people. การครอบงำการศึกษาเนี่ยในหัวเรื่องมันก็มีความซับซ้อนในแง่ที่ว่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของซ่อนในระบบการศึกษาส่วนกลางก็คือเช่นว่าการศึกษานี้เป็นอนุรักษ์นิยมที่ว่านะครับฝ่ายอนุรักษ์นิยมคือคอนโทรลเรื่องการศึกษาไว้อย่างนี้นะครับเป็นการศึกษาเนี่ยก็เป็นลักษณะว่าเป็นเรื่องของอนุรักษ์นิยมมากเสร็จแล้วเนี่ยอีกแนวหนึ่งเนี่ยก็มีอีกวิธีการครอบงำนะก็คือว่าระบบการศึกษาเนี่ยที่เปิดเสรีแต่ว่าแยกโรงเรียนหรือสถานศึกษาที่โรงเรียนของชนชั้นนำกลุ่มหนึ่งกับโรงเรียนของคนที่ชาวบ้านไปกลุ่มหนึ่งมันก็จะเป็นสองกลุ่มแล้วโรงเรียนชั้นนำโรงเรียนของชนชั้นนำไหนในอังกฤษในอเมริกาในแคนาดาในประเทศเจริญเนี่ยมันไม่มีโรงเรียนของชนชั้นนำที่ให้การศึกษาแล้วรวยแล้วต้องกับแพงด้วยใช่ไหมโดยเอกชนเสร็จแล้วก็คือกลุ่มนี้ได้การศึกษาดีแพงแปลว่ากลุ่มใหญ่คนส่วนใหญ่ประเทศก็ได้การศึกษาอีกแบบหนึ่งเป็นระบบการศึกษาแบบโดยทั่วไปแบบสามัญอย่างนี้นะฮะแล้วให้การทุนอันนี้ก็เป็นการครอบงำอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเป็นการแยกขึ้นนะครับซับซ้อนขึ้นAnd how do we solve the problem like this? Yeah, it's not easy. Just to give you one figure on that, which I read recently, in the current British cabinet, all the ministers of the United Kingdom government, it's a conservative government right now, and more than 50% of the ministers in this cabinet all went to private schools. Very different private schools, but all private schools where normal people cannot send their children to because it's too expensive. So it means that even if they have democratic elections, at the end of the day, the people who run the country are from a small elite of rich people. And therefore, I personally think it is important that the state education system allows variety and is so good that people who come
from the state educational level can compete with those coming from high-level elite private schools. มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศที่พัฒนาอย่างเช่นอังกฤษนี่เป็นต้นนะฮะตัวอย่างนี้ก็ยกตัวอย่างปัญหาการศึกษาที่ว่ามีรายงานวิจัยพบว่าคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลอังกฤษเนี่ย50%หรือมากกว่า 50% มาจากโรงเรียนเอกชนคนรวยนะฮะมาจากการศึกษาเอกชนที่คนรวยซึ่งแพงประจวบทั่วไปไม่มีการเรียนได้ซึ่งก็เลยทำให้มันเกิดความเหลื่อมล้ำความแบ่งกันทั้งที่มีชาติไทยมีระบบของเสรีการเสรีภาพการแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยกลุ่มผู้นำที่มาตัดสินใจเรื่องสังคมเรื่องนโยบายเป็นคนที่มาจากกระจุกคนกระจุกกลุ่มเดียวอย่างเงี้ยกลุ่มเดียวอันนี้เป็นตัวปัญหากับว่าใช่ไหมหรือว่าสิ่งที่จะต้องทำให้เกิดการแก้ไขปัญหาหรือว่าแนวทางแก้ไขปัญหาว่ารัฐต้องประกันการศึกษาการเท่าเทียมกันเราเรียนคือมีโรงเรียนรัฐมีโรงเรียนเอกชนได้ไม่เป็นไรแต่คุณภาพการศึกษาเนี่ยต้องเท่าเทียมกันแต่ว่าทำไงจะให้มีคุณภาพเท่าเทียมกันอันนี้ก็คือเป็นวิธีการแก้ปัญหาคนที่จบเรียนรัฐก็คนจนใช่ไหมคนหรือว่าคนชั้นกลางที่รายได้น้อยเนี่ยแต่ว่าได้การศึกษาที่มีคุณภาพดีพอที่ใกล้เคียงกับโรงเรียนของพวกดีในชั้นนำนะครับคนที่มาได้อะไรก็ที่การสกูลมันเนี่ยYeah, it's like it's all about connected to another issue apart from education, and that is, do you want a big state or do you want a small state? Most liberal countries, like in the United States, it's very popular to say, oh, we only want a small state, not a lot of taxing, and we only, and what is taxed, we mainly invest in central administration, into the military, and all the other expenses we keep on a low level, the social expenses, health expenses, education expenses. So if you look at the United States, it's more like this. But if you look at states, for example, in Scandinavia, they are big states because they have high taxes, but they also invest in education, in social affairs, in health, and they spend a lot of money on that, and therefore they can keep their social justice high. But some people who insist on democracy said, no, we can have a small state. So Donald Trump says, oh, we can even make it smaller. Huh? This is good enough. We only spend for military. But even there, interestingly enough, he says less. He would like to reduce the military budget. Yeah. อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ว่าเนี่ยมันเข้ามาสู่อีกประเด็นหนึ่งที่ใกล้เคียงกันเชื่อมโยงกันประเด็นเรื่องว่าการมองว่ารัฐเนี่ยควรจะมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่อย่างนี้นะ big state หรือว่า small state อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับขนาดประเทศนะขนาดของรัฐแล้ว state หรือเล็ก state in country ใช่ตัวอย่างที่ว่าสหรัฐอเมริกามีข้อตกเถียงว่ารัฐเนี่ยควรจะมีขนาดเล็กไม่ต้องมีเยอะแค่การต่างประเทศแค่การทหารอะไรแค่รายจ่ายรัฐเนี่ยควรจะน้อยแล้วก็ดูแลเรื่องกฎหมายความสงบพอแต่ว่าปล่อยให้กับเอกชนทำอย่างอื่นหรือ big state ไอ้ small state คือแบบว่าขนาดของรัฐเนี่ยทีนี้ก็เลยปล่อยให้อันเนี้ยเสรีธุรกิจลงทุนต่างๆต้องว่ากันไปรัฐก็คือถอยมาไม่ต้องไปยุ่งมากอันนี้คือสถานการณ์เทียบกับในตัวนี้ของสแกนดิเนเวียประเทศนี้สแกนดิเนเวียมันเป็น big state เพราะว่าขนาดของรัฐใหญ่เพราะว่าอะไรเก็บภาษีแล้วก็มาทำรัฐสวัสดิการการศึกษาสาธารณสุข
สุขมาอะไรเงี้ยนะการวิธีการคือสร้างสังคมสวัสดิการรัฐสวัสดิการมาขนาดของรัฐมันใหญ่มากนะฮะคือแต่ว่าในสังคมประชาธิปไตยบางประเทศเขาบอกว่ารัฐเนี่ยเป็นคนอายุมากวันนี้ขนาดเล็กไม่พอแล้วต้องแค่นั้นดังนั้นเพราะเนี่ยอาจจะมีข่าวว่าในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยอาจจะมีข้อเรียกร้องว่ารัฐไม่ควรจะมายุ่งกับเอกชนมากต้องปล่อยไปนะฮะอันนี้ก็คือทำให้ปัญหานี้พวกนี้มันก็เลยทำให้ระบบการจัดการในทางสังคมเนี่ยมันก็เมื่อปล่อยเสรีพวกนั้นเอกชนหรือว่าธุรกิจเนี่ยได้ประโยชน์มันก็จะทำโดยระบบที่ดีกว่าแล้วคนจนก็จะถูกการออกไปใช่ไหมก็จะไปใช้บริการของรัฐที่อยู่อะไรเงี้ยอะไรนี้เป็นต้นเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะสิ่งที่ในเวมันจากภาษีแพงคนจนก็มีโอกาสเยอะที่เพราะว่าเขาจะมีอะไรสวัสดิการสังคมสูงนะครับขนาดรัฐก็ใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้ก็คือประเด็นเรื่องของรัฐขนาดเล็กขนาดใหญ่ด้วยขอเพิ่มนิดนึงในมุมมองผมว่าในปัจจัยรวมปัจจัยที่สำคัญที่สุดผมว่าอยู่ที่ในแง่ที่รัฐจะควบคุมประชาชนในแง่ที่ประชาชนภายในรัฐจะควบคุมประชาชนภายในรัฐไม่มีความวุ่นวายภายในรัฐก็คือ economic development ก็คือผมมองว่าคือผมมองที่ไม่ว่าบริบทประเทศไหนผมยกตัวอย่างเช่นบรูไนแล้วก็ซาอุดิอาระเบียมีการปกครองระบบกษัตริย์แต่ว่าบรูไนและซาอุดิอาระเบียมีทรัพยากรน้ำมันเยอะในการหล่อเลี้ยงมีสวัสดิการสำหรับประชาชนแม้จะไม่ได้ปกครองแบบประชาธิปไตยแต่เขามีระบบสวัสดิการหล่อเลี้ยงประชาชนแต่ไม่ได้มีหลักประกันเมื่อใดที่น้ำมันทรัพยากรน้ำมันในบรูไนแล้วก็ซาอุดิอาระเบียหมดไปสวัสดิการเหล่านั้นไม่ได้ถึงประชาชนเมื่อนั้นกษัตริย์ของบรูไนแล้วก็ซาอุดิอาระเบียหนาวร้อนแน่เหมือนกันอีกแค่ผมยกตัวอย่างเช่นอเมริกาอ้างตัวเองว่าประเทศเสรีนิยมเป็นประชาธิปไตยแต่ขณะเดียวกันอเมริกาก็ในช่วงสงครามเย็นอเมริกาก็มาซัพพอร์ตไทยทั้งที่รู้ว่าไทยตอนนั้นไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยเป็นเผด็จการเพื่อที่จะปกป้องประเทศต่างๆไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์ในอินโดจีนซึ่งอเมริกาเองก็ย้อนแย้งอยู่ในตัวแล้วก็อเมริกาก็พร้อมจะเข้าไปประเทศไหนก็ได้โดยอ้างเสรีนิยมแล้วก็ประชาธิปไตยเช่นอเมริกาไปสร้างสัมพันธ์กับไทยในมวลนาดีสร้างสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียเพื่อที่ไทยได้ผลประโยชน์ก็เชื่อมโยงที่มุมมองของนักธุรกิจที่อาจารย์อธิบายทีนี้ว่านักธุรกิจต้องการแค่ผลประโยชน์ไม่ได้คำนึงถึงประชาธิปไตยอะไรเลยกับสองเคสว่านี่ไหมเคสแรกคือซาอุกับบรูไนแล้วก็อเมริกาไทยแล้วก็ซาอุเรื่องที่สองเคสนี่คือสนับสนุนอันนี้สนับสนุนอันนี้แล้วก็สนับสนุนยอดสนับสนุนก็คือตัวขับเคลื่อนคือสุดท้ายตัวขับเคลื่อนสังคมในโลกก็คือเศรษฐกิจคือตัวขับเคลื่อนเป็นหลักYou think that the major factor, there may be six factors, but the most critical factor is economic development, and he has two examples. For example, countries like Brunei, Saudi Arabia. Both countries has high economic development, high level of development because of the oil, gas resources. So the rulers like Sultan or the kings would spend money for welfare of the people, for wealth of the people. So because of the driving factor, economic factor is economics or economic
whenever the oils or the resources, natural resources used up and then in time in the future the heat or shelter Brunei or Saudi Arabia will be in trouble. Another example is the U.S. U.S. has policy, democratic policies, but at the same time it has a contradictory policy to support other countries, some authoritarian dictators to protect their interests. Like during the war, during the Cold War, the U.S. support Thailand's which then was authoritarian dictators right now. The U.S. in the name of democracy at the same time support some dictators for the interests of their countries. So this is two examples. Yeah, it's a good observation that if you look around the world, the conditions for peace and justice and democracy are very different from case to case. And in some cases, this is a key factor for keeping the country together and flourishing. But it's still not the only factor. Take one country which is now worldwide most dynamic with respect to the growth rate. That's India. India has currently the highest growth rate of all countries, higher than China. But what about peace in India? They have so many internal conflicts because they struggle with social justice, because India still has one of the highest discrepancies between the middle class and the poor people. And so, while India is excellent here in its development, it's still limping behind in this respect. So you can use this theory for analyzing country by country where are their strengths and where are their weaknesses. เห็นด้วยว่ากรณีศึกษาหรือการอะไรแต่ละประเทศเนี่ยกรณีเฉพาะพิเศษแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขพิเศษเฉพาะที่เน้นบางอันไม่เน้นบางอันหรืออันนี้ก่อนอันนี้หลังเนี่ยในหมู่ของแฟกเตอร์เลยขึ้นอยู่กับสภาพเงื่อนไขเฉพาะของแต่ละประเทศตัวอย่างที่เป็นเรื่องอันหนึ่งก็คือเรื่องอินเดียอินเดียนี่นะปัจจุบันเนี่ยนะการระดับของการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยในแง่ของการเติบโตในทางเศรษฐกิจนะฮะเปอร์เซ็นต์การเติบโตในทางเศรษฐกิจสูงอยู่ในโลกตอนนี้อินเดียมากกว่าจีนด้วยสูงกว่าเพราะฉะนั้นที่อินเดียเนี่ยประสบความสำเร็จตอนนี้เนี่ยเรื่องการขยายตัวในทางเศรษฐกิจในเรื่องนี้อินเดียก็มีปัญหาในประเทศเยอะมากเรื่องของความขัดแย้งหรือว่าเรื่องชาติพันธุ์เรื่องศาสนาเป็นประเด็นเพราะว่ามันมีปัญหาในเรื่องของ social justice ในเรื่องปัญหาเรื่องความยุติธรรมในทางสังคมขณะที่มีความขยายตัวในการขยายตัวในทางเศรษฐกิจแต่ว่าระหว่างชนชั้นกลางคนที่มากข้างเราอยู่กับคนส่วนใหญ่ที่กับจนมันจะต่างกันมากระดับความแตกต่างชนชั้นเนี่ยต่างกันซึ่งยังแก้ไม่ตกอินเดียที่มีปัญหาเนี่ยแก้ไม่ตกความแตกต่างของชนชั้นก็จะทำให้มีความขัดแย้งหรือเป็นวิกฤตในการเมืองซึ่งก็วันนี้ก็คือว่านี่มันเฉพาะของอินเดียแต่ว่าประเทศชาวไทยในโลกด้วยมีการเลือกตั้งหรือชาวไทยมีแบบคือก็มีขนาดพิเศษกับนะฮะ I have one final question before we have our break, and that question is: who is more important for the monopoly of force, the military or the police? คำถามเป็นคำถามนี้ก่อนเลยใครที่สำคัญที่สุดในการ
ในเงื่อนไขของการคู่ขาดการใช้กำลังรัฐนะการขาดการใช้กำลังรัฐเนี่ยใครสำคัญที่สุดเปรียบเทียบระหว่างทหารกับตำรวจใครสำคัญที่สุดในเรื่องนี้ทหารบ้านเราทหารบ้านเรา ว่าที่ทหาร Who is more important for that? They said that military. Why? ทำไม ที่ก็มองอาวุธปืน They have weapons. We have armed forces. ที่มีการเปลี่ยนแปลงทหารเดินนำตลอด ผมว่า But don't forget, I'm asking you about internal peace, not external peace. It's about peace within a state. แกพูดถึง I'm not asking you ในถาม about เรื่องความ external. สันติภาพการสร้างสันติภาพภายในใน6แฟกเตอร์เนี่ยตามทฤษฎีนี่นะไอ้ตัวนี้ควรจะเป็นทหารหรือตำรวจ ตำรวจถ้าควรจะเป็นมันคือตำรวจไม่ใช่ทหาร For internal peace ought to be police should be police Okay. ตำรวจที่ดำเนินกระบวนการยุติธรรมอย่างมียุติธรรมกระบวนการสอบสวนมีคดีอะไรเกิดขึ้นในรัฐ ไม่จำเป็นไม่จำกัด ผมไม่ได้มองอีกมุมนึงนะคะ นักการเมืองท่าน เพราะว่านักการเมืองมีอิทธิพลมากกว่า นักการเมืองเหรอ แต่เขาให้เลือก2 ตัว ไม่เขาไม่ได้บอกว่าเลือกเขาถามเนี่ยเขาไม่เลื ไม่ อก ได้หมายความว่าคนที่คุม ฟอก ำลังนะ คือกำลัง ใช่ไหมกำลังเนี่ยกำลัง ฟอสกำลัง ในกระบวนการเขาเรียกว่าอาวุธแบบพวกนี้หรือว่าการควบคุมการใช้กำลังนะฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมองถึงว่าทหารหรือตำรวจนะฮะนักการเมืองเนี่ยที่อ่านว่า how about politicians About politicians. Yeah, but the politicians, they order violence to be implemented. They are not doing it themselves. ใช่แกบอกใช่ไหมว่านักการเมืองแค่สั่งให้ทำแต่ว่าตัวเองไม่ได้ทำคือตัวเองความรุนแรงหรือกำลังใช่ไหมแต่พูดถึงว่าตัวคนใช้กำลังจริงๆเนี่ยก็เป็นทหารหรือตำรวจ I'm now not talking about military regimes. นักการทูต อันนี้ที่แกพูดถึงเนี่ยว่าตามโมเดลนี้นะฮะไม่ใช่เป็นโมเดลของระบบทหารเผด็จการทั่วไปนะฮะ อันนี้คือคำถามของอาจารย์มาคือเฉพาะ ตีนะฮะ เฉพาะมวยบอลแบบนี้ใช่ไหมครับ ทฤษฎีตามทฤษฎีนี้ไม่ใช่ว่าระบบทหารอะไรเงี้ยที่พูดถึงในปัจจุบันนะตามทฤษฎีที่ควรจะเป็นก็คือตำรวจ ทหาร ไม่ใช่คือในสภาพปกติคือถ้าในสภาพทำไม่ปกติมองว่าทหารเป็นคนที่ควบคุมดูแลเรียบร้อยแต่ว่าในสภาพปกติน่าจะเป็นตำรวจที่คอยรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยต่างๆ Then we say that we have a distinction or distinct between normal condition and non-normal condition. In normal condition, yes, police, but in the special situation or non-normal or abnormal situation should be military. Like เหมือนกับประเทศไทยใช่ไหมตอนนี้ like Thailand now, normal situation. ไม่หรอกทหารที่ว่าเป็นทหารเพราะว่าบางที่ทหารก็จะส่ง This distinction was made by a German philosopher in the 1930s who said, yes, in a normal situation, the internal security is a job of the police. If you need the military for securing internal peace, then it's an extraordinary situation, and he justified it with that. Who's that? Yeah, it's I'm now also struggling with the name, but I will come back to that later. Not Max Weber? No, that was not Max Weber. It was not a political scientist, it was a lawyer who generated that and who justified the regime by the Nazis with that. Oh. So, in
you can use it as a test case if you have a normal or an abnormal situation, and you can also use it as a test case for do we really have peace in the country or not? Because the very moment you have to use the military for ensuring the monopoly of force, there is something wrong with the state. Yeah? So if you look around the world where the military is also in control of internal security, which is about in 1/3 of the cases worldwide, so then there is something wrong with peace. One can say that. And there are even countries where the police is completely controlled by the military. We had this situation only 5 years ago in Myanmar. The Myanmar was a department, the Myanmar police was a department of the Myanmar military, the government. That has now changed, but that was a clear indication of what you said, an extraordinary situation. No internal peace guaranteed only by the police. So whenever the military is in control of something which happens inside, there's something wrong with the state. And we have the same problem right now in Germany, because the German Federal Army was asked, help us with the problem of terrorism in Germany now. แกบอกว่าอันนี้ก็เป็นน่าสนใจนะการแยกว่าภาวะปกติกับไม่ปกติหรือภาวะพิเศษนะที่ว่าทหารหรือตำรวจควรจะเป็นผู้ควบคุมเรื่องความมั่นคงภายในหรือความสงบภายในเนี่ยมันมีนักรัฐศาสตร์นักวิชาการเยอรมนีนะคนหนึ่งนะแกจำชื่อไม่ได้เป็นนักกฎหมายด้วยนะช่วงปลายศตวรรษที่9พูดถึงเรื่องของว่าคล้ายๆเนี่ยคือในภาวะปกติเนี่ยทหารเนี่ยรักษาความสงบภายนอกตำรวจรักษากฎหมายภายในอย่างนี้นะนี่ธรรมดาแต่ในภาวะพิเศษนะในภาวะพิเศษเนี่ยทหารเนี่ยก็อาจจะต้องมาควบคุมในประเทศควบคุมเรื่องของกฎหมายภายในประเทศด้วยนะนี่ก็เป็นพื้นฐานที่นี้แนวคิดเนี่ยเอามาเป็นพื้นฐานของผู้นาซีด้วยนาซีกับอาร์ติซีกับนาซีอย่างก็ตามเนี่ยจะบอกว่าไอ้การที่ทหารมันดูแลรักษาเรื่องของการรักษากฎหมายความสงบภายในประเทศด้วยแทนที่จะเป็นตำรวจเนี่ยถ้าพูดถึงระบบในปัจจุบันเนี่ยประมาณ1 ใน 3ประเทศ1 ใน 3ของโลกเนี่ยถูกควบคุมโดยทหารเรื่องของการรักษาความสงบภายในประเทศด้วยก็อาจจะเป็นตัวชี้เห็นว่าอาจจะมีรัฐเหล่านี้เนี่ยที่เหล่านี้อาจจะมีปัญหาผิดปกติอะไรสักอย่างหรือเปล่าใช่ไหมหรือมีปัญหาภายในแต่ถ้าเป็นเกิดจากการของเรียกว่า extraordinary หรือว่าเป็นอะไรabnormal เพราะผิดปกติภายในซึ่งยิ่งปกติยิ่งผิดปกติใหญ่ถ้าหากว่าทหารมันควบคุมโดยตรงเลยตัวอย่างเช่นในกรณีของพม่าในสมัยก่อนหน้าที่จะมีการบังคับใต้นี่นะพม่าเนี่ยคือกองทัพยุบรวมตำรวจเข้าไปอยู่ในกองทัพเลยเป็นแผนกหนึ่งของกองทัพนะในของพม่านะตอนนั้นคุณอาจจะเป็นทหารยศทหารเลยใช่ไหมตอนนั้นคุณยศตำรวจใช่ไหมทหารอยู่ต่อไป20 ปีอะไรที่ว่าตำรวจก็อยู่เป็นทหารนั่นแหละโอนกับโอนเป็นทหารอะไรเงี้ยคนนี้ก็ใช้แทน1 ใน 4เราก็เป็นทหารเรือทหารบกทหารอากาศแล้วก็ตำรวจในแดนของไทยและในส่วนหนึ่งของกองทัพไทยด้วยที่said that right now Thai armed forces including military army navy air forces and police forces so to be considered one in the armed forces of Thailand so this is that actually is that we the military
control everything, or is different? Well, that's from country to country different. So in the European constitutions, the standard is now if you, for extraordinary cases, have to make use of the military within a country, then the standard is that they are under the police. So the police leaders decide how the military is made use of within the democratic states. So they are under their control, not the other way around. Yeah, so it's like the now in Germany that we have the problem with increasingly terrorist attacks. It means that the federal army had to put several thousand soldiers under the command of the police. But the police leaders, they only decide what happens. Oh, still be under command of the police leaders. ในกรณีนี้มันจะต่างตรงนี้นะฮะว่าลักษณะของการจัดการด้วยนะในกรณีของอย่างประเทศในยุโรปเนี่ยมันจะใส่ใช่ทหารในสถานการณ์พิเศษเฉพาะเนี่ยทหารเนี่ยถูกดึงมาทำงานในการป้องกันรักษาความสงบใช่ไหมต่อการร้ายพวกนี้นะแต่ว่าผู้บัญชาการนะถ้าเป็นกรณีของถ้ายังอยู่ในระบบของปกติของทหารตำรวจที่เขาใช้กันนะคือว่าผู้บัญชาการในการสั่งการก็จะเป็นทหารให้มันเป็นตำรวจคือเป็นคำว่าทหารมาช่วยราชการนะยกมาหน่วยหนึ่งกองหนึ่งมาช่วยรักษาความสงบเนี่ยเพราะว่าทหารจะป้องตัวกว่านี้ใช่ไหมแต่ว่านายทหารก็ต้องฟังในคำสั่งของนายตำรวจคุณเป็นลูกน้องแต่ว่าของเรานี่คือแบบอย่างนั้นทหารว่าทำแทนเลยนะฮะผู้บัญชาการทหารหรือว่าอะไรเงี้ยส่วนทหารอย่างคนนี้จังหวัดไหนภาคใต้ไม่ได้ชัดคือทหารต้องฟังคำสั่งการนิจการของตำรวจต้องฟังคำสั่งนิจการของทหารเท่านั้นใช่ไหมสกอย่างคือปปสกก็คือทหารตำรวจก็คือการคำสั่งอะไรนะมันจะต่างกันไม่ใช่ในดูทฤษฎีนี่ก็คือมันคือเจ้าของทฤษฎีเขาคาดหวังถึงแล้วว่าสุดท้ายปลายทางของสังคมโลกมันจะต้องควบคุมกับของระบบนี้ไหมเพราะว่าในอเมริกานี่คืออย่างสิงคโปร์เนี่ยมันก็ไม่ได้ควบคุมแล้วก็คิดว่าหลายประเทศแต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ตัวเนี้ยก็ไม่ได้มีพวกทั้งแต่ว่าในความหมายคือว่าสุดท้ายของมันจะต้องไปสู่ตรงนี้ไหมถ้าเกิดว่าวันนี้สิงคโปร์เนี่ยเป็นกฎหมายดีสุดดีแต่ว่าเขาไม่ได้สนใจประชาธิปไตยแต่ว่าประชาธิปไตยมันก็จะเป็นพื้นฐานของการทำให้สังคมเกิดความเท่าเทียมอะไรพวกนี้นะมันจะพัฒนาไปสู่ตรงนั้นไหม This question, the model, the six hexagon model, this one is supposed to be, or the theorists who create this model expect that in the future of society or states should be under this model or should be reaching to that model, or it depends on different conditions of different countries. Like for some country, special condition or context of society, the society need only some major factors like Singapore, just mentioned about the laws, lesser level of democracy and have a higher level of development and development force. So different countries have different specific conditions to make priorities of different criteria. Yeah, well, if you look around the world, these conditions are very differently given in various countries, and many people who would criticize this liberal democratic model of peace, they would argue this is an ideal model
which was formed according to development patterns in the Western world and might not easily applicable to Africa and Asia. But there are others who argue that in one way or the other, all around the world, you find features of this development, and that if countries like it or not, if you want to sustain peace in the medium to long term, you have to develop creative ideas for all 6 factors, or 7 factors if we include the education level. ก็จะมีข้อโต้แย้งของเสียงอยู่2 ด้านนะครับอันหนึ่งว่ากลุ่มที่มองในเชิงว่าหรือว่าเนี่ยของประเทศมีลักษณะที่แตกต่างกันใช่ไหมแต่ว่าถ้าพวกถ้าแนวคิดของคือคนที่ไม่เห็นด้วยก็จะมองว่าอันนี้มันสุกสร้างขึ้นมาจากฐานสังคมตะวันตกใน6โมเดลเนี่ยนะใน6ตัวแปรเนี่ยนะฮะบนฐานของสังคมตะวันตกที่มีความพร้อมมีความเจริญแล้วเนี่ยนะฮะก็เลยสร้างมาได้แต่ว่าประเทศไม่ครบอาจจะไม่จำเป็นต้องได้ก็จะไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้มั้งอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่ว่าอีกทฤษฎีหนึ่งมองว่าถ้าสังคมอันนี้ก็เขาพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าพูดถึงว่าการสร้างรัฐแต่ว่าเป็นการ peace building เป็นสังคมหรือรัฐที่มีสันติอันนี้ถ้าคุณต้องการไปถึงสันติเนี่ยไม่ว่าตะวันตกตะวันออกสังคมไหนก็ตามเนี่ยถ้าคุณมีไม่ครบเนี่ยมันเกิดปัญหาแล้วคุณต้องพยายามเดินไปให้ได้ครบภายใต้เงื่อนไขทั้ง6อันนี้ก็คือนี่คือมันก็ว่าเป็นสิ่งที่ควรจะทำถ้าหากว่าคุณต้องการเกิดเพราะว่าสันติหรือว่ามี peace ในรัฐของคุณแล้วสังเกตดูเวลามีไม่ครบเนี่ยมันจะเกิดปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นยังไงเพราะมีไม่ครบ So one example, or the most controversial point among the political scientists is this one. The others are not that much disputed, but this one is very disputed because here the argument is that for some countries, particularly in Asia, partly in Africa, maybe an alternative model, that of a so-called guided or disciplined democracy, a terminology which was introduced by the Tatmadaw, the military in Myanmar, might be most adequate for many countries. So it's very different or difficult for political leaders to reject democracy in principle. So it's more adequate to say, in our case, in China, in Myanmar, in Vietnam, in Thailand, in Singapore, it is not so adequate to use the model of democracy as developed in Western Europe. It's more adequate to control it more. And therefore, the constitution which was established in 2008 in Myanmar, or the constitution which was endorsed in Thailand now, is, maybe you could also call it a guided or disciplined democratic model, and this is much more adequate for these countries. So this dispute you have. Others will criticize it, but maybe a vast majority of people in these countries are okay with that, have no principled objections. อันนี้ก็เป็นข้อโต้แย้งในทางรัฐศาสตร์นะข้อโต้แย้งเองกันนะแต่ว่ามันรับไปแบบรัฐธรรมนูญในตามกรอบในคอนเซ็ปต์ของตัวของมันเอาไปใช้ได้ทุกอย่างหรือเปล่าหรือว่าบางประเทศในเอเชียในแอฟริกาอย่างนี้นะฮะจะที่ว่ามันอาจจะมีทางเสียอย่างทำได้ทั้งหมดนะฮะตัวนี้ตัวอย่างนี้ว่าในพม่าปี 2008 ทั้งตัวของพม่าปี 2008 นะฮะกองทัพเนี่ยนะฮะฐานเนี่ยตั้งมาโดยบอกว่าให้เป็นประชาธิปไตยแต่ว่าเป็นการเด็ดเดโมคราซี
ประชาธิปไตยภายใต้การชี้นำหรือว่า discipline democracy ประชาธิปไตยที่มีระเบียบวินัยอะไรเงี้ยอย่างนะฮะซึ่งคล้ายๆกับรัฐธรรมนูญของที่ผ่านในเนี่ยครับอีกเราไม่กี่วันเนี่ยใช่ไหมก็อย่างนั้นเป็นรัฐธรรมนูญที่ประชาธิปไตยแบบมีระเบียบวินัยแบบมีการชี้นำของทหารอย่างนี้นะแล้วก็บอกว่าอันนี้โอเคแล้วใช่ไหมเนี่ยน่าจะโอเคอันนี้ก็คือว่ามันมีข้อโต้แย้งอยู่แต่ว่าข้อโต้แย้งอันนี้เขาทั้งฝ่ายก็เห็นเกือบท่านนี้บอกว่าก็ทำไมล่ะก็คือประเทศเหล่านี้เนี่ยประชาชนเนี่ยจำนวนไม่น้อยในประเทศเหล่านี้เนี่ยก็โอเคกับระบบนี้ไม่ใช่หรืออะไรเงี้ยตอนนั้นรับได้มันไม่ใช่หรือที่ให้มันเป็นการเรียน democracy อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือคำอธิบายอยู่เรื่องชาวไทยเฉพาะแฟกเตอร์เนี่ยอันอื่นมันก็มีปัญหาเท่าไหร่โอเคแต่ตัวเนี้ยนะประชาธิปไตยเฉพาะพื้นที่ก็ล่ะประชาธิปไตยแบบไทย democracy Yeah, well, you could Thai only, democracy, Thai only. Well, there are so many different models of democracy, but one can at least differentiate between two. One, where the election is in the center, and that's the key legitimization of leaders in a democracy. That's one cluster of model. And another one is where you say, no, the majority of the people, they can't decide on their own. Some guidance is necessary, and people who are more educated and clever, they should have more right to determine what is happening. And therefore, we have this regulation in the Myanmar constitution that 25% of all seats in the Myanmar parliament go to the Tatmadaw. And de facto, we have a similar establishment now in the Thai constitution that some of the seats automatically go to the military and the friends of the military. So in Myanmar and Thailand, we have now very similar constitutions. And many people outside, if they look at that, they would say in Indonesia or the Philippines, they would say, no, the main thing should happen through elections. So they have a different understanding of democracy. ก็อาจจะเป็นเรื่องของการมองทัพไตในความหมายที่ต่างกันเข้าใจทัพไตในความหมายที่ต่างกันถ้าเป็นทัพไตอีกแบบหนึ่งก็คือทัพไตแบบที่ว่ามีทัพไตแบบเรื่องนี้democracy นะครับนะเขาว่าอันนี้ต้องคิดกันดู election dominant democracy เพราะว่าทัพไตแบบที่มีการเลือกตั้งแล้วก็ผลการเลือกตั้งดูกำหนดว่าใครรัฐบาลอย่างเงี้ยนะรัฐบาลคือบริหารประเทศอย่างเงี้ยอำนาจการควบคุมกฎหมายเนี่ยคือแบบชาวไทยทุกวันแต่ว่าชาวไทยอีกความหมายหนึ่งในการอธิบายของบางประเทศบางสังคมบอกว่าคืออาจจะไม่พร้อมต้องทำการศึกษาอะไรเงี้ยคุมดีกว่าอย่างเงี้ยนะก็เอาใกล้ในเดโมคราซีแล้วกันนะฮะอันนี้คือความเข้าใจของชาวไทยที่ต่างกันนะครับนะฮะนี่มีความหมายที่จะแต่มันก็มีอยู่บางประเทศนะที่เป็นอย่างนั้นนะครับนะจะมีอย่างประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยพม่าก็จะเป็นการเป็นปกติ Okay, now we should have a break, no? Otherwise we have no break at all. So 10 minutes break, yeah. One full cigarette, no? By emphasizing the military. So Prussia was a state which cultivated military command and control. And that made them successful. But he also realized, if I don't bring more people in my country, then it will not be enough. Because at that time, that was in the 17th century, the main military force were soldiers, not machines, soldiers. So you needed people. But how can you get people to like to come to your country? You have to give them some guarantees.
And so he said to the people, when you come to my country, then I will give you all the same right. Not to decide in democracy, but you will have many rights so that you can nurture your business. So Prussia was successful through the combination of these two factors. ในกรณีตัวอย่างเหมือนกันนะว่าของรัสเซียนะรัสเซียรัฐในยุโรปกลางในสมัยเริ่มศตวรรษที่ช่วงประมาณ 17th century บอกแก้ว 17th century, 16 something. ในช่วงศตวรรษที่ 17นะรัสเซียเนี่ยเป็นรัฐหนึ่งนะในยุโรปกลางในส่วนหนึ่งของเยอรมันปัจจุบันเนี่ยนะครับกษัตริย์รุ่นเล็กนะครับก็เฟเดริกกษัตริย์เฟเดริกคิงเฟเดริก Yeah, the great, very small man, but on a horse. The horse, they have a monument for it. กษัตริย์เฟเดริกซึ่งเป็นผู้สร้างประเทศเยอรมันในยุคใหม่ก็ตอนนั้นเป็นกษัตริย์ของรัสเซียนะรัฐเล็กเสร็จแล้วก็คือต้องการที่จะสร้างรัฐที่เข้มแข็งในตอนนั้นนะฮะสิ่งหนึ่งที่ต้องการทำคือว่าอันดับแรกคือจะต้องมีกำลังนั้นเฟเดริกหรือว่ากษัตริย์ของรัสเซียเน้นการสร้างทหารที่เข้มแข็งสร้างกำลังทหารที่เข้มแข็งก่อนนะครับอันดับแรกเฟเดริกก็สร้างทหารแต่ว่าการสร้างกองกำลังทหารในสมัยศตวรรษที่ 17เนี่ยทหารเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของอาวุธเครื่องมือแต่มันเป็นคนด้วยคนต้องเยอะมันต้องดึงคนให้มาอยู่กับแกนะฮะเนี่ยครับแกนะฮะคนมาร่วมกันดังนั้นวิธีการที่จะปกป้องคุ้มครองหรือว่าเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนนะให้คนเข้ามาอยู่ร่วมกับแกมากก็คือแกต้องอาศัยอันดับที่2คือว่ารวบรวมประกันสิทธิคุ้มครองสิทธิเท่าเทียมกับคนที่มาอยู่กับแกเรื่องเฉพาะเรื่องสิทธิเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์การลงทุนธุรกิจต่างๆนะคุณได้การคุ้มครองทางกฎหมายอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็จะมีคนเข้ามาไหลเข้ามาพวกผู้นำหรือว่าพวกนักธุรกิจพวกอะไรในช่วงนั้นเนี่ยนะฮะที่เป็นพ่อค้าเนี่ยเข้ามาไหลเข้ามารัสเซียเยอะอันนี้คือนั้นอันดับแรกตอนนั้นที่เยอรมันได้ทำว่าอันหนึ่งคือผูกขาดอำนาจสร้างอำนาจก่อน2ก็คือสร้างกฎหมายหรือว่านิติธรรม So there was no democracy, not a lot of economic development at the beginning, no social justice, but interestingly enough, some kind of multiculturalism, because the people the Prussian king attracted were people not from Germany but from France. And in France at that time, the Protestants, the Christian Protestants in France, they were persecuted by the Catholic kings of France, the so-called Huguenots. And the Huguenots, they had to flee France. And most of them are very talented people. They were craftspeople. Yeah? And so the king of Prussia said, please come to my country. You can speak French. You can cultivate your French culture. Please come here. And I will give you freedom. And there will be the rule of law. And then thousands of these people came to a very poor country and helped to make this country rich. ในกรณีนี้ก็คือว่า2ขั้นแรกคือว่า monopoly of force แล้วก็rule of law ใช่ไหมแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยศตวรรษที่ 17เนี่ย democracy มันมีพัฒนาการเศรษฐกิจโอเคแต่ว่าไม่เด็กใช่ไหมคือสมัยนั้นคือยังไม่ได้ทำให้อุตสาหกรรมไม่มีระบบนั้นใช่ไหมแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือความหลากหลายทางวัฒนธรรมตรงนี้เขาใช้โดยเพราะกษัตริย์เฟเดริกเนี่ยแต่ตอนนั้นเนี่ยมันมีความขัดแย้งในยุโรปในเรื่องของปัญหาเรื่องศาสนาแล้วก็ฝรั่งเศสกษัตริย์ฝรั่งเศสเป็นคาทอลิกปราบพวกโปรเตสแตนต์ฆ่าไล่ฆ่าเกิดการกำหนดกฎจราจรใน
ปารีสฝรั่งเศสพวกฮูกานอตนะซึ่งเป็นโปรเตสแตนต์ในฝรั่งเศสซึ่งเป็นคนรวยเป็นคนที่มีความรู้เป็นพ่อค้าเป็นนักธุรกิจหนีตายพูดง่ายหนีตายแล้วก็เฟรดริกก็บอกว่ามาอยู่กับผมมาอยู่กับประเทศผมได้รับประกันเสรีภาพมีกฎหมายกองทุนอะไรเงี้ยนะขอให้มาลงทุนมาทำการค้าอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีความยุติธรรมโซเชียลจัสติสคุณจะได้ไม่ต้องคือหนีนั่นคนเป็นพันๆคนในพวกเนี้ยอิลิทสันดานอะไรของเนี้ยหนีอยู่แล้วคุณก็จะได้คุณจะไม่ได้พูดภาษาฝรั่งเศสก็พูดได้อยู่ที่นี่อยู่กับผมอะไรเงี้ยนะหรืออะไรเงี้ยหรือหลายประการทุกอย่างวันนี้ไปเลยนี่พวกนี้ก็เลยทำให้ไปสร้างประเทศทำให้รัสเซียร่ำรวยขึ้นมามีคนมีธุรกิจอะไรดีนั่นคือ A completely different development took the country Switzerland. Switzerland in the 17th century was one of the poorest countries in Europe. And while Prussia was a flat country, Switzerland mountains. Only few people live in on the mountains, and so not a lot of habitation. And they still wanted to defend their independence. But because they were so scattered all over the mountains, the regional leaders said, we will only join a common army if you give us democracy. And if you give us a federal arrangement where all the cantons of Switzerland have their independence and we decide together what the joint state of Switzerland can do. So Switzerland had no rule of law at the beginning, but they gave some democracy to the influential people who formed the Confederation of Helvetica, now called Switzerland. Under Russia? Yeah. No, it's quite different to the Prussia development. Prussia was the development here and here. And there was the development there and some elements of this. Because German speakers, French speakers, Italian speakers, Latin-Roman speakers, so 4 different languages came together through democracy, but no rule of law at the beginning. คนนี้ต่างกันคือสวิตเซอร์แลนด์ในสมัยศตวรรษที่17นะสร้างรัฐสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศอยู่ในภูเขานะมันมีตุ่มมีเมืองเล็กๆชุมชนแล้วก็มีว่าต่างชาติพันธุ์อยู่นะแล้วก็กระจายนี่มันจะมารวมกันถ้าเป็นหนึ่งเดียวเป็นประเทศเป็นรัฐเดียวกันเนี่ยนะเพราะเนี่ยคือก็ตกลงกันได้เพราะว่าแต่ว่าตกลงกันได้ว่าอาศัยว่าใช้ความเป็นประชาธิปไตยอย่างนี้บอกว่าเมืองเล็กๆหรือว่าชุมชนเล็กๆที่กระจายอยู่เนี่ยมีอำนาจมีอิสระตัวเองมีออโตโนมีได้ขนาดนี้แล้วก็จัดการอย่างตัวเองได้นะครับนะแล้วก็อยู่ด้วยกันในขณะของความหลากหลายทางวัฒนธรรมได้ซึ่งก็เป็นลักษณะพิเศษแล้วว่าเยอรมันภาษาที่ใช้สวิตเซอร์แลนด์ตอนนั้นเนี่ยคือว่าก็จะเป็นภาษาเยอรมันฝรั่งเศสภาษาอิตาเลียนอะไรก็โรมันนะหลายอย่างภาษาเยอรมันภาษาของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยหลายภาษามากเขาอยู่ด้วยกันได้แล้วลักษณะของชีวิตที่ตั้งขึ้นมาในความเป็นรัฐในสังคมเดียวกันเขาในรัฐเราเนี่ยอาศัยหนึ่งว่าคือมีpolitical power เหมือนกันแล้วก็ democracy แล้วก็ multipartyism อันนี้ก็เป็นหลักของสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งก็กลายเป็นเรียกว่าconfederation หรือว่าสมาพันธรัฐเกิดลักษณะพิเศษของรัฐขึ้นมาเป็นเรียกว่าสมาพันธรัฐ confederation and maybe the third example is the United States of America. Very interesting because it's one of the cases where they had no proper monopoly at the beginning. And it was not
starting as a kingdom. It was starting as a collection of people who had ran away primarily from Europe because they couldn't stand the poverty or the authoritarian regime, and they were looking for something which would give them a chance to develop, to acknowledge their equal rights, and to respect different origins of the people. So the United States, in a way, combined these elements before they established a joint monopoly of force to fight against the British colonialists. ในกรณีของสหรัฐอเมริกาจากงาน200 ปีที่แล้วในการที่เริ่มต้นสร้างประเทศสหรัฐอเมริกานี่ก็ประกอบด้วยคือดินแดนอาณานิคมของอังกฤษเดิมนะครับนะฮะซึ่งคนอังกฤษเนี่ยคนในยุโรปเนี่ยหนีข้ามจากยุโรปไปอยู่ดินแดนใหม่แล้วก็นะครับหลากหลายนะหนีจากระบบกษัตริย์ระบบอำนาจนิยมในของยุโรปและความยากจนด้วยมีความยากจนพอข้ามไปอเมริกาก็คือว่านี่ด้วยปัจจัยที่เขาประกอบผสมกันได้ว่ามันอยู่ร่วมกันได้เพราะว่าอะไรก็ตกลงเรื่องเดโมคราซีมีสิทธิเท่าเทียมกันนะฮะมีการพัฒนาเศรษฐกิจมีระดับการพัฒนาร่วมกันนะพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็มีความยอมรับความแตกต่างหลายชาติพันธุ์หรือว่าภาษาต่างๆคืออยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ยนะสามอันประกอบกันแล้วก็มาสร้างเป็นโมเดลฟอร์สที่สร้างหลักให้กำลังสร้างกำลังขึ้นมาเพื่อจะลบกับอาณานิคมเจ้าอาณานิคมอังกฤษในตอนนั้นนะครับเป็นการทำสงครามกฎหมายอิสระภาพอันนี้ก็คือเขาใช้อเมริกาก็เริ่มจาก3 อันนี้3 แฟกเตอร์นี้เป็นหลักแล้วก็เป็นการใช้อำนาจการเริ่มต้นของสหรัฐอเมริกา And my theory is one of the problems which the United States still have now, maybe even more than before, is because they didn't, it's one of the few countries which didn't start with a monopoly of force. They still nowadays have a problem with that because the conservative Americans insist of having their own weapons and to defend themselves. And that has created a high level of violence within the United States because they don't have a fully developed monopoly of force. ในกรณีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีลักษณะพิเศษในจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีผลมาถึงปัจจุบันความเป็นรัฐของอเมริกาคือว่ามันไม่ได้เริ่มต้นจากการทางแรกของโมโนเรลฟอร์สการผูกขาดอำนาจการใช้กำลังเป็นหนึ่งเดียวใช่ไหมแต่มันเริ่มต้นจากแล้วประกอบกันคือหลายกองกำลังหลายหน่วยเนี่ยหลายชุมชนเนี่ยเข้าประกอบแล้วก็มาทำเป็นหลักประกาศเป็นหลักเพราะในปัญหาทางการว่าไม่มีใครผูกขาดหรือในจุดเริ่มต้นเรื่องของอำนาจในการใช้กำลังฟอร์สเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมีผลที่ตามมาในปัจจุบันคือว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะฮะคืออนุรักษ์นิยมในสหรัฐอเมริกาคือว่าเป็นกลุ่มที่สนับสนุนการมีอาวุธของตัวเองนะก็คือการควบคุมเรื่องการใช้อาวุธในสหรัฐอเมริกาทั้งวันนี้ทำได้ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะก็เลยทำให้ปัญหาคือภายในประเทศในสังคมสหรัฐอเมริกาความรุนแรงจะสูงความรุนแรงคือการใช้ปืนก็ถามนิดนึงก็คือว่าจากเคสอะไรเคสก็คือในบริบทไม่ว่าประเทศที่ได้รายได้มาจากอาวุธหรือว่าได้อำนาจรัฐมาจากอาวุธเช่นประเทศต่างๆที่สามารถเป็นเอกราชจากประเทศในคมเช่นอินโดนีเซียพม่าหรือว่าลาวซึ่งพอได้อำนาจมาจากการใช้อาวุธก็มีลักษณะการปกครองออกไปแบบการใช้อาวุธเนี้ยแค่นี้มันมีความน่าสนใจพิเศษจุดเริ่มต้นจากการใช้อาวุธต่อสู้กับอาณานิคมเจ้าอาณานิคมเสร็จแล้วก็ชนะใช่ไหมชนะแล้วก็ต่อมาก็มาใช้อาวุธปกครองต่อมันมีผลต่อมาด้วยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ so the beginning of the process in
many countries like in the colony, in the colonized countries like in Asia, in Southeast Asia, Myanmar, Indonesia, or Vietnam, Laos. They organize the resistance groups arm themselves to fight against colony and won in the war of independence. So they had control of monopoly of the force and win over the colony. After that, the state was formed by the control of force or the army, which was major factor for independence war. Could it happen like when it happened like it? Could it have effects on later development of the state, or any consequences? Yeah, this is a good point. The tragedy is in many former colonized countries, they started with the burden that they took over a state which was formed by the colonial powers. And the colonial powers often managed the state in a very manipulative way. To give you one example which has still an impact on many countries in Asia, particularly those who were governed by the British Crown. The British colonialists had one very effective tool, and that was the tool that they promoted the minority communities in their countries more than the majority countries, because the minorities they could easier manipulate. And the effect was that when then the countries became independent, the frustrated majority populations and their political leaders thought this discrimination should end. Now it's our time and we create a unified state where our identity group in majority should control all the others. And suddenly the people who belonged to the minorities before, who were privileged, suddenly were underprivileged. So the British heritage for the newly independent states was a very problematic one, because they started in many cases immediately with the majority-minority conflict. And that's a burden which many of them have not overcome up to now. Look at Malaysia, look at Myanmar. Both countries are suffering because of majority-minority clashes. อันนี้มันก็เกิดปัญหาใช่นะมันจะมีผลตามมาเพราะว่าโดยว่ายิ่งเนี่ยในกรณีที่บริบทอดีตอาณานิคมอังกฤษสมัยเป็นเจ้านิคมเนี่ยนะมีการปกครองว่าสร้างกองกำลังอาวุธขึ้นมาทหารแต่ว่าใช้ทหารเนี่ยที่เป็นคนท้องถิ่นที่เป็นดินแดนอาณานิคมตัวเองเนี่ยแต่ว่าคนส่วนน้อยเป็นชนชาติส่วนน้อยนะหยิบขึ้นมากลุ่มหนึ่งจะออกที่ชนชาติกลุ่มน้อยในดินแดนอาณานิคมแต่สร้างเป็นกองกำลังที่มารับใช้ตัวเองเป็นทหารที่รับใช้ตัวเองแล้วก็ผู้กลุ่มปกครองประเทศนั้นนะเพราะว่าทหารที่เป็นมาจากคนกลุ่มน้อยในสังคมนั้นเนี่ยมันคุมง่ายสั่งการง่ายคือเปลี่ยนจัดการได้ง่ายกว่าพวกคนส่วนใหญ่มันเป็นคนส่วนน้อยเนี่ยจะควบคุมคนส่วนใหญ่ในสังคมนั้นเป็นชาติพันธุ์ต่างกันที่พอเกิดสงครามอิสรภาพการประกาศอิสรภาพเกิดขึ้นคนส่วนใหญ่ชนชาติที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศสังคมนั้นเนี่ยเอาชนะอังกฤษได้ก็พยายามจะแก้ปัญหานี้ก็คือไอ้คนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์คนกลุ่มน้อยที่อังกฤษเอาใจแล้วก็สร้างเป็นกองกำลังเนี่ยปลดออกหรือไม่ก็ไล่ออกไปเลยแล้วก็กีดกัน
กลายเป็นสลับกลับมาว่ากีดกันคนชาติส่วนน้อยใช่ไหมปัญหาที่ตามมาคือว่ามีปัญหาแก้เรื่องชาติพันธุ์ที่รุนแรงแล้วว่าคนกลุ่มใหญ่คนกลุ่มน้อยเกิดขึ้นการสิ่งเกิดขึ้นตามมาวิกฤตหรือปัญหาที่เกิดตามมาในเมียนมาในปัจจุบันชาติพันธุ์เต็มเลยขัดแย้งทะเลาะอะไรก็อยากติดต่อแทนในมาเลเซียก็คือแบบคนจีนคนมาเลเซียอะไรเงี้ยนะฮะแบบอินเดียเงี้ยคนอินเดียซึ่งปัญหาเกิดขึ้นมาจากอาณานิคมอ่ะเป็นถามต่อแรกแล้วก็พลิกกลับกลายว่าเป็นปัญหาที่กลายตามมานะฮะเอาแย่งชาติพันธุ์ศาสนาต่างแต่อินเดียไม่ได้ใช้ทหารไม่ใช่กำลังทหารนี่แหละที่ว่าคุณแอนจะจับจริงนะเอาอินเดียเอาประเทศเป็นอินเดีย India is a special case because it was such a huge territory that the normal preference of the British for establishing a central government was more difficult in India than in other countries. And in India, they had to accept that there were so many groups that the only chance to run the country was to accept in the British Raj, as they called it, that the territories had a different status and different local leaders. So in India, the British accepted more the traditionally developed multiplicity of small kingdoms and fiefdoms, and so they treated India differently to their ownership in British Malaya or in British Burma. ในกรณีอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องอินเดียเนี่ยถือว่าเป็นระดับพิเศษในแง่ที่ว่าเนื่องจากว่าอินเดียกว้างและมีหลายอาณาจักรหลายชาติพันธุ์เยอะอังกฤษจัดการไม่ได้นะในแง่ถ้าว่าจะใช้วิธีการกว้างมาก็เลยใช้วิธีว่าให้มันผสมคือว่าให้อิสระกับหัวหน้าหรือว่าผู้นำของกลุ่มต่างๆดินแดนต่างๆใช่ไหมให้จัดการเองได้แต่ว่าถ้ามันอยู่ในลายในแนวของปิดเอาไว้อย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เลยอินเดียการจัดการอินเดียเราปิดเลยนะมันไม่ใช่การจัดการแต่อำนาจมากคือไม่จะเอาคนควบคุมไม่ได้ควบคุมไม่ได้Yeah, and the good thing for India was that the British, right from the start, accepted that might become a de facto federal country. The only thing they couldn't prevent there was the catastrophic division between the Hindus and the Muslims, and the division of the British Raj that at the end to three different or two different states, into India and Pakistan West and Pakistan East, and that led, as you know, to millions of deaths. So that was in a way also the not proper preparation of the decolonization, but in that case also the forces in India themselves played a bigger role than in the smaller colonial countries of Burma and Malaysia, Malaya. อินเดียเนี่ยคือเป็นที่บอกว่าประเทศอินเดียอังกฤษจัดการได้เลยให้โอกาสแล้วก็การจัดการของอังกฤษในกรณีของอินเดียเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันมีผลดีในเชิงว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็นำไปสู่ระบบสหพันธ์รัฐกระจายอำนาจเพราะว่าอังกฤษจัดการไว้แบบนี้นะซึ่งมันเลยทำให้เกิดแต่ว่ามีผลเสียที่กลับมาอีกนิดหนึ่งว่าอังกฤษไม่ได้จัดการปัญหาหรือความขัดแย้งระหว่างฮินดูกับมุสลิมไม่ได้จัดการไม่ได้เตรียมเอาไว้ดังนั้นพอหลังจากประกาศเอกราชแล้วฮินดูมุสลิมก็ประทานก็แยกประเทศก็กลายอินเดียปฏิสถานตะวันออกตะวันตกใช่ไหมแล้วต่อมาก็ถูกก็เป็นบางประเทศดินแดนเก่าของอังกฤษอินเดียกลายเป็น3 ประเทศประเทศ
I would like to introduce here a terminology Ajahn Srisampok and I learned through a colleague, also a political scientist, who emphasizes very much between two types of states. And one he calls the classical nation state. So a nation is formed primarily of members of the same identity group, like the Japanese, living on an island. That is a nation which over the last 500 years has formed a state. So now Japan is a state based on a nation. But there is another model, and we were just talking about India, where there was not a unified nation. There were hundreds of different nations living on the Indian subcontinent, and different religions, and therefore he, this political scientist, he argues it is not adequate to describe India as a nation state. It's the other way around. The British, and then after independence, the political elite of the country, they had formed a state consisting of many different nations. So he would argue one has to look at the states and the nations of the world with two different concepts. Those nations which have formed a state and are more or less homogeneous from their background, the religious, the language, the culture, and another category of states which comprise many nations, and the state has to be identified through other categories, like the territory they are living on, which is easier when you are living on an island than on a large continent. And he argues that many problems in our current world are based on the fact that those cases where many nations live together in one state suffer from the problem that the majority community argues we should be the nation-forming state. And the others, they are just people we respect as living here, but they are not the state-forming nation. And he argues, and I think that is a quite convincing point he has here, he says, if there are several nations living together in one territory which creates one state, it's better to describe that as a state nation, which allows multiplicity of the citizens. อันนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะในเรื่องของรัฐชาติรัฐประชาชาติทางรัฐศาสตร์นะเป็นคำที่จะมองประเด็นเรื่องของว่านักรัฐศาสตร์มองประเด็นเกี่ยวกับการมองว่าชาติเนี่ย nation มาก่อนรัฐหรือว่าตัวการสร้างรัฐเนี่ยมาทีหลังมาก่อนอะไรเงี้ยนะคืออย่างนี้มันก็แค่ว่ามันมีรัฐในยุคใหม่ในปัจจุบันเนี่ยนะประเภทที่ว่ารัฐหนึ่งประกอบสร้างขึ้นมาด้วยจากชนชาติหรือประชาชาติหนึ่งอันเดียวเลยเป็นเอกภาพเช่นญี่ปุ่นเป็นต้นนะฮะคนญี่ปุ่นอยู่ในเกาะสร้างรัฐมา500 ปีที่แล้วแล้วก็เป็นรัฐประชาชาตินะเรียกว่าเป็นเลยก็จะว่ารัฐประชาชาติ nation state นะฮะ nation state เพราะว่ามันกลุ่มเดียวชาติพันธุ์เดียวสร้างแต่มันมีบางประเภทรัฐบางประเภทที่มันถูกสร้างขึ้นมาจากหนึ่งรัฐแต่ว่าหลายประชาชาติหนึ่งรัฐแต่ว่าหลายประชาชาติหลาย nation ตัวนี้ก็อินเดียเป็นตัวอย่างนะฮะหนึ่งรัฐข้างในหลายกลุ่มชาติพันธุ์หลายประชาชาติซึ่งถ้าแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องอยู่ร่วมกันไม่ได้ในแง่ของว่าระหว่างความเป็นรัฐกับความเป็น ชาติของตัวเองนะหนึ่งรัฐต่อหลายประชาชาติหลายชาติ
นั่นคำว่ามันก็เลยสร้างรัฐขึ้นมาอีกแบบหนึ่งในลักษณะที่ว่าจะเป็นรัฐประชาชาติก็กลายเป็นประชาชาติรัฐนะฮะหรือแทนที่เป็น nation state ก็จะเป็น state nation อันนี้คือการพูดง่ายๆว่าหนึ่งรัฐแต่ว่าหลายชาติอยู่ในรัฐเดียวกันแต่ว่ารัฐหนึ่งรัฐนะฮะแต่ประเภทแรกคือว่าประชาชาติเดียวรัฐเดียวทับกันอยู่คือมีความเป็นดูนะมีความเป็นอะไรเป็นเนื้อเดียวกันนะระหว่างรัฐกับชาติแต่ว่ารัฐเนี่ยมันต่างตรงนี้นะครับการที่จะพิเศษที่ต่างกันในทางรูปแบบในทางการเมืองคำว่าชาติกับชาติพันธุ์นี่คือคำเดียวกันในความหมายที่พูดถึง nations and ethnic state similar In most cases, nation building is based on a common ethnicity, meaning similar language, similar culture, similar religion. ปกติแล้วเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันว่าการสร้างรัฐขึ้นมาเป็นรัฐเนี่ยจากชาติพันธุ์กลุ่มเดียวเนี่ยมันหมายถึงว่าเป็นชาติพันธุ์ที่ชาติพันธุ์เดียวกันภาษาเดียวกันศาสนาเดียวกันอะไรเงี้ยนะฮะทั้งหมดเลยนะฮะก็ถือว่าเป็น nation ชาติเรียกว่าเป็นประชาชาตินะนั่นคำว่าประชาชาติหรือว่า nation กับคำว่า ethnic เนี่ยหรือว่าชาติพันธุ์เนี่ยมันเป็นคำเดียวกันใกล้เคียงกันมาก So clear examples of nation states are Japan and Poland, because it's about 98% of the population have one language and one cultural identity. Clear state nations are India, the United States, and South Africa. Now the question is, what about many other countries? And I give you the example of Thailand. Is Thailand a state nation or a nation state? Or what should it be? นี่คือ nation state คือญี่ปุ่นนะโปแลนด์นี่ครับแล้วอีกประมาณนี้เยอรมนี Yeah, we could also put it there, but some people in Germany now challenge that because by now we already have 4 million Muslims, Turkish-speaking and Kurdish-speaking Muslims. So some people say no longer, it's over. อันนี้คืออันนี้ใช่ไหม nation state แต่ว่า state nation คืออินเดียสหรัฐ Germany. nation state or state Some nation people say Germany 100 years ago was a nation state. Now it's not that clear anymore. เยอรมนีเนี่ย100 ปีที่แล้วใช่เป็น nation state เขามีชาติพันธุ์เยอรมัน 90% เลยนะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมีมุสลิมมีคนตุรกีมีอะไรต่างเข้าไป percentage of the non we have about 5% Muslim population, and last year Germany took in 1 million refugees from mainly Syria, Iraq, and Afghanistan. And this year and next year it will be more. Maybe altogether in the next 5 years about 3 million refugees from the Middle East, and most of them are Muslims. มัน3 ล้านคนมุสลิมที่เข้าไปใหม่นะเป็นก็คือประมาณ 5% เป็นกลุ่มที่พยพเข้าไปใช่ก็จากซีเรียจากอัฟกานิสถานจากอะไรที่หนีสงครามไปก็ต้องยกคนลี้ภัยอันนี้ก็คือทำให้สัดส่วนประชากรของเยอรมนีเนี่ยเปลี่ยนไปเคสเยอรมนีคือยายถามอีกเคสที่น่าสนใจก็คือเคสฝรั่งเศสเนี่ย nation state หรือว่า state nation about France Okay, with France, yeah, they would say, if you ask them,
they would say, we belong here, but if you do the historical, critical analysis of what they did for the last 300 years, they destroyed all communities which had a non-French language and were of different ethnicity. So France is a case of enforced nation state, not a voluntary nation state. กรณีของฝรั่งเศสเนี่ยน่าสนใจว่าฝรั่งเศสเนี่ยถือว่าใช่เป็น nation state เหมือนกันนะฝรั่งเศสใช้ภาษาฝรั่งเศสชุดเดียวกันนะแต่ว่าฝรั่งเศสนี้นะผู้เศสเพิ่งมาเห็นว่ามันเป็นการทำให้เป็นฝรั่งเศสชาติพันธุ์ฝรั่งเศสเนี่ยโดยการบังคับ300 ปีที่แล้วคือปราบหมดเลยมันก็คนที่เขาอยู่ในดินแดนของฝรั่งเศสคนที่อยู่ในฝรั่งเศสปัจจุบันเนี่ยคือเมื่อก่อนฝรั่งเศสก็เป็นหน่วยย่อยเป็นหลายภาษานะครับพันกันนะแต่ว่ารัฐฝรั่งเศสเนี่ยกษัตริย์เนี่ยปราบบังคับให้เปลี่ยนหมดเลยมันก็เลยกลายเป็นปัจจุบันก็เลยได้มีคนพูดภาษาอื่นในฝรั่งเศสบังคับให้เป็นฝรั่งเศสก็คือพูดภาษาฝรั่งเศสศาสนาต้องเป็นศาสนาเดียวกันเป็นแคทอลิกอะไรพวกนี้นะฮะเขาเปลี่ยนเลยอาจารย์ภาษาศาสนาทุกอย่างคือผมสังเกตแต่นักบอลทีมชาติของฝรั่งเศสเนี่ยส่วนมากจะเป็นแอลจีเรียเชื้อสายแอลจีเรียส่วนมากไม่ว่าซิมินซีดาหรือว่านิโคลาเบนกาอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นเชื้อสายแอลจีเรียซึ่งเคยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสปัจจุบันนี้ฝรั่งเศสยังใช้นโยบายลืมชาติอยู่หรือเปล่าหรือว่า about Korean policy that like football players from Nigeria, from Algeria, from and others. Now they have the same problem as Germany, and they have a very high proportion of people from North Africa, Muslims, and still they insist on a different policy of integration. So if you compare France and Germany, it's very different. France says we are a secular state, and as a secular state, any symbols which are characteristic only for one or the other group are not allowed in our state. Yeah? So that Muslim attire is not welcomed in France. They say you can do it in your private sphere, in the public sphere, we don't like it. And therefore they have this big debate now of the burkini. Maybe you know about it, you can explain that. So France is a unifying state, tries to make everything equal on the basis of secularism. Germany is a federal state which respects the different culture and languages of different people. They only expect you should also speak German if you want to become a German citizen, but otherwise you can speak all other languages, and we will also teach your languages in our school system. You can have whatever religion you have, and you can express your religion, or to be more precise, the federal member states of Germany decide what kind of regulation they apply, because all cultural issues are in the responsibility of the member states of Germany and not of the federal state. วันนี้เราเสกกับเรื่องวันนี้จะต่างกันนี้นะเราเสกเนี่ยแต่ว่าบังคับให้มีบูรณาการอย่างนี้นะเพราะในกรณีของปัจจุบันเนี่ยคนมุสลิมเนี่ยจากแอฟริกาเหนือเนี่ยเข้ามาเยอะในอดีตอาณานิคมของฝรั่งเศสด้วยฝรั่งเศสก็ใช้กฎเดียวกันแต่ว่าในยุคใหม่ในรัฐสมัยใหม่ของฝรั่งเศสในตอนนี้ถือว่าโดยก็อ้างว่ามันเป็นรัฐของรัฐในทางโลก secularism ฝรั่งเศสที่บังคับเลยก็ให้มีสัญลักษณ์ทางศาสนาว่าเนี่ยคือถ้าเป็นมุสลิมอยู่บ้านไม่เป็นไร
แต่งตัวยังไงมีตัวลักษณะเนี่ยแต่ถ้าสถานที่สาธารณะในพื้นที่สาธารณะห้ามได้มีสัญลักษณ์ที่แตกต่างการแต่งตัวผู้หญิงอาจารย์ห้ามแบบมุสลิมอย่างนี้นะเพราะว่าถือว่าเป็นที่สาธารณะซึ่งจะต้องเป็นเซคูล่าเป็นเซคูล่าอย่างเดียวอันนี้คือเงื่อนไขฝรั่งเศสนะซึ่งฝรั่งเศสบอกว่าทำกับทุกศาสนาเหมือนกันนะก็เป็นการบังคับอย่างนั้นซึ่งตอนนี้มีปัญหาอย่างหนึ่งเบอร์ก้าที่ภาคผู้หญิงที่ลูกตาใช่ไหมไอ้ลูกเนี่ยที่เราบังคับตอนนี้ก็มีข้อโต้แย้งตกเถียงว่ามีการตำรวจไปแบบไม่น่าจะจับเลยลักษณะแบบแม้แต่การขึ้นอาบน้ำก็ไม่ได้อะไรเงี้ยผู้หญิงของมุสลิมที่ปิดคุมร่างกายเนี่ยก็ไม่ได้ตำรวจไปจับเลยก็อันนี้ก็คือมีประเด็นแต่ว่าของเยอรมนีอย่างเนื่องจากเยอรมนีเนี่ยเป็นระบบสามัญกระจายอำนาจแต่ละมลรัฐย่อยใช่ไหมแล้วแต่ละรัฐเนี่ยจัดการเองเลยคุณจะให้จัดการแล้วก็มันจะเป็นหลักการนี้ว่าโอเคถ้าจะเป็นพลเมืองของเยอรมนีนะฮะจะเป็นพลเมืองสิทธิกฎหมายโอเคคุณต้องพูดภาษาเยอรมันแต่ก็แค่นั้นส่วนนั้นนั่นคือว่าหลักอื่นก็คือว่าการตายหมดคือคุณจะใช้ภาษาคุณเองคุณจะมีนอกจากจะใช้ภาษาคุณเองแล้วเนี่ยในโรงเรียนยังเปิดภาษาที่ไม่ใช่ภาษาเยอรมันได้ด้วยอย่างเงี้ยจะเปิดสอนภาษาอื่นตามนะครับผมจะมีความต่างขึ้นมาแล้วก็ศาสนาก็ไปบังคับอะไรเงี้ยก็เปิดอันนี้ก็เลยไม่มีปัญหาอะไรในส่วนเยอรมนีเพราะเยอรมนีเนี่ยระบบสหพันธ์เนี่ยเขาให้แต่ละมลรัฐแต่ละรัฐออกกฎอะไรต่างๆระเบียบต่างๆตัวเองซึ่งมีอิสระมากกว่านะครับอันนี้คือต่างกันนะครับต่างของเราเสียเยอะมากในสมัยของฮิตเลอร์คือต้องการให้เป็น nation state หรือว่า state nation How about dealing Hitler's is nation state or state nation the intention political intention of Hitler during the 13 years of Hitler's rule they tried to create a pure nation state where only the so-called Aryan people had full citizen rights and Jewish people were heavily discriminated against as well as other people, Roma and Sinti people. So it was this Aryan concept, Aryan meaning people with a white color, primarily from Northern Europe, Western Europe, and a particularly target group were the Jews. ในกรณีของสมัยฮิตเลอร์30 ปีของยุคของฮิตเลอร์เนี่ยนะฮิตเลอร์ต้องการให้เป็น pure nation state ให้เป็นแบบบริสุทธิ์เลยและชนชาติเดียวที่มีสิทธิ์ในฮิตเลอร์ในสมัยฮิตเลอร์อะไรอย่างฝรั่งหรือขาว But I would even go further. That was not only maybe it's not well described as a nation state. It was a racist state. A racist state. Like Nazi's regime. Yeah. แกบอกว่าถ้าแบบลักษณะแบบสุดขั้วแบบเยอรมันเนี่ยในสมัยฮิตเลอร์ยังไม่เรียกว่าเป็น nation state แต่แกอยากจะใช้คำว่าเป็น racist state รัฐเหยียดผิวจัดชาติพันธุ์อื่นหมดเลยมีแต่อารยะนั้นหนึ่งเดียวยิวถูกฆ่าถูกไล่พวกอะไรพวกชาติพันธุ์อื่นด้วยกันนะฮะพวกอะไรอินซีพวกอะไรนะพวกโรมันพวกอะไรเนี่ยชนกลุ่มน้อยอื่นเนี่ยนะคือที่เลิกไม่ได้ฆ่าแต่ยิวนะฆ่าพวกนี้ด้วยฆ่าพวกอินซีด้วยอินซีชนเผ่ากลุ่มน้อยเร่ร่อนพวกอินซีเนี่ยสมมติว่าคนในบริบทสมัยนั้นสมมติว่าคนอังกฤษหรือว่าคนอังกฤษหรือว่าคนรัสเซียไปอยู่ในเยอรมันสมัยนั้นเนี่ยจะโดนฆ่าครับ How about English or Russians? They are Aryans as well. Aryan. คืออายันกัน Even the Indians were Aryans, no? Because the Indian body. Yeah.
อินเดียคนอินเดียว่าอะไรอย่างอะไรอย่างวัดกันตรงไหนฮะ How to measure อะไรอย่าง That was a very vague concept that was not scientific at all. It was just based on the racism of the time and the alliance Germany had with Japan. So they also declared the Japanese as something similar to the Aryans, because Germany and Japan fought together in the Second World War. แล้วเป็นมันมีอะไรทฤษฎีที่ใช้ในทางวิทยาศาสตร์นะคือว่าก็ต้องการให้แบบเป็นอะไรเป็นระบบชาติพันธุ์ที่มันส่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีอารยะอยู่คือหรือว่าพวกยุโรปใช่ไหมฝรั่งแล้วก็ญี่ปุ่นก็เป็นญี่ปุ่น consider as อารยะใช่ไหม A special kind of Aryan. เป็นญี่ปุ่นเองเป็นอะไรเป็นอารยะแบบพิเศษเป็นอารยะพิเศษญี่ปุ่นเป็นอารยะเหมือนกันนะชนชาติที่ส่งBut it was all manipulated to mobilize support for the racist policy of Hitler. ซึ่งมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะทำให้เกิดการมาตรการในการแบบการเหยียดผิวหรือว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรเงี้ยเลยก็แกอาจารย์ระเบิดเลยบอกว่ามันไม่น่าจะใช่เป็น nation state แต่มันเป็น racist state เป็นรัฐที่เหยียดผิวหรือว่าฆ่าสีผิว It's more extreme like the radical Yeah, that's very extreme. But my question to you is, what is Thailand? Is it a state nation or a nation state? ประเทศไทยเป็นแบบไหน Nation state เป็น nation state ความจริงประเด็นนี้ก็อยากจะถามมุมมองของอาจารย์นำเบิร์ตแกว่าชนชั้นนำไทยเนี่ยเท่าที่อาจารย์นำเบิร์ตศึกษามาเนี่ยชนชั้นนำไทยต้องการให้เป็น nation state หรือว่า state nation He has question in your study or in your analysis concerning the Thai state. What is the Thai elite in their mind to, Thai elite state what they would like to have nation state or state nation in your analysis? Well, it's crystal clear that since the 1930s, there was a worldwide campaign to create nation states. That was when Adolf Hitler created his racist nation state. Japan did it, Italy did it, many countries all over the world did it, and the leaders of Siam/Thailand had a strong interest also to establish a nation state and to create this with the concept of the unified Thainess. And up to now, I understand the Thai self-definition is we are a nation state and we are unified by Thainess. And the current leader of the country, Prime Minister of the country, emphasizes that regularly in his speeches and presentations. The question is it really shared by all people living in the country, or are there some people, like those who have connections with the Khmer in neighboring Cambodia, the Karen, having relationships with Karen state in Myanmar, or the Malay Muslims from the deep south of Thailand, do they feel adequate, equal members in this concept of Thainess or not? อันนี้ก็เขาว่าจริงแล้วชัดเจนเลยว่าผู้นำไทยหรือผู้นำไทยเนี่ยนะโดยเฉพาะตั้งแต่หลัง1930นะประมาณ2470ช่วงนั้นนะฮะจะเป็นคนของทั่วโลกที่ในแง่ของว่าชาติอาณาจักรอะไรต้องการให้ประเทศต่างๆในทั่วโลกเนี่ยคือเป็น
เป็นรัฐประชาชาติเป็น nation state สร้างขึ้นมาแบบซึ่งก็เป็นกระแสที่เช่นเดียวกันที่ฮิตเลอร์ทำนะครับเป็น nation state เป็นรัฐประชาชาติแต่แบบว่า leftist อย่างไรนะท่านอื่นจะเป็นงั้นผู้นำไทยก็จะได้เป็นคนนั้นด้วยในความคิดนั้นว่าจะต้องสร้างในประเทศไทยหรือสยามที่ถูกบอกเป็นคนไทยจะเป็นหนึ่งเดียวไทยความเป็นไทยที่เป็นหนึ่งเดียวก็มีผลนะอย่างมากนะความคิดอันนี้นะอยู่แล้วกับผู้นำในยุคหลังๆหรือว่าปัจจุบันก็อย่างนี้นายกประยุทธ์เองก็พูดไปหมดเรื่องความเป็นไทยเนี่ยคือออกทีวีเวลาอะไรมาใส่อย่างนี้นะพูดที่ไหนก็ย้ำความเป็นไทยซึ่งเป็นหนึ่งเดียว Yeah, so therefore what we are now facing all around the world, and I think also in Thailand, is the fact that people might feel up to a certain level, I feel like a Thai, a German, a Swiss, an American. But at the same time, I also feel as a member of a religious community or as the member of a language group which has a minority position in the country. So I think the identity of people in our world in the 21st century is not only shaped by belonging to one state nation or nation state, but to several identities at the same time. And that can be below the nation state or also above the nation state. So now in Europe you have many people, particularly young people, if you ask them how you identify your identity, they would say, I'm a European. And the more there are nationalists, the more young people will say, I'm a European. It's only of secondary importance that I'm French or Italian or Spanish or Portuguese. It's more important that factor. So I think identity now is still there on the national or the state level, but also below that on the regional level and above that. อันนี้ก็ถ้าเป็นในความคิดสมัยใหม่ตอนที่21เนี่ยนะเดี๋ยวบอกว่าก็มันก็ก้าวข้ามพ้นกว่าเป็นรัฐประชาชาติไปเป็นคนในยุโรปเนี่ยคนรุ่นใหม่นะคนรุ่นใหม่คนในยุโรปก็ถามว่าเป็นชาติอะไรเขาก็จะว่าตอบว่าเป็นชาติยุโรปคนรุ่นใหม่ก็ไม่ผูกพันกับเรื่องของ nation state ก้าวไปไกลอีกแบบเขาไม่ได้บอกเขาเป็นอิตาลีเขาเป็นฝรั่งเศสเยอรมันอย่างเงี้ยก็ถามเขาเป็นชนชาติไหนคนยุโรปอันนี้ก็คือความหมายใหม่ในศตวรรษที่10เนี่ยมันก้าวไปแล้วในอันนี้คือในฝั่งยุโรปนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเอเชียนซิล Yeah, that's more difficult to develop. But for example, if when I was asked the first times I was traveling in Europe, and because I was so ashamed of what had been done during the Nazi regime in the name of Germany and by Germans, when people asked me in France or in England or Italy or Poland, and I was traveling a lot, they asked me, where are you from? Then I said, I'm from Hamburg. Because Hamburg I could more identify with my hometown than with Germany. อาจารย์โรเบิร์ตเองเนี่ยนะสมัยหนุ่มๆเนี่ยจะเดินทางไปหลายประเทศบ่อยนะแต่ว่าแกไม่อยากจะใช้ความเป็นเยอรมันเพราะว่าความรู้สึกว่าแกรู้สึกผิดเนี่ยคนเยอรมันสมนาซีทำโดยประเทศเยอรมนีแล้วก็คนเยอรมันเนี่ยเป็นคนทำด้วยอะไรเงี้ยแกรู้สึกผิดนะไม่อยากจะบอกว่าเป็นคนเยอรมันมันแกก็เลยเวลาไปไหนไปต่างประเทศในช่วงที่เป็นหนุ่มคนถามว่าแกไปไหนแต่ภาษาวัฒนธรรมเป็นไหน
ไอ้ที่เธอบอกว่าเป็นเยอรมนีแกบอกว่ามาจากฮัมบูร์ก มาจากฮัมบูร์ก ฮัมบูร์ก ฮัมบูร์ก คือบ้านเกิดแก อ๋อเมืองเลยใช่ไหม เมืองฮัมบูร์กแกไม่ได้บอกว่าผมมาจากเยอรมนีอย่างเงี้ยแกยังไม่พูดแต่ว่าแกบอกว่ามาจากฮัมบูร์กเพราะว่ามันผูกพันกับบ้านเกิดเมืองนอนแกมากกว่าคือบ้านแก City in Germany Hamburg Yes. And because in federal states, anyhow, people relate more to the sub-states than to the big states. No? So then someone from Bavaria will think differently from me, being from Hamburg. And because there are also other differences. No? And I would feel closer maybe to someone from another harbor town in Scandinavia or in the Mediterranean area than to anyone in Bavaria. So identity is multiple, and therefore in political science I think it is also important to differentiate. Some countries still cultivate primarily the national, and in other countries it's more differentiated. อันนี้ก็เป็นแค่ว่าแกพูดถึงว่าในความเป็นในเส้นเสเนี่ยมันบางทีมันต้องเอาเปลี่ยนเป็นโปรเซสนี้ไปนะครับแล้วว่าเรื่องของคือมันแทนที่จะมองแค่ว่าในเส้นเสหรือว่าชาติพันธุ์เนี่ยเราอาจจะมองสามคนไปเลยหรือไม่ก็มองให้เราแคบไปเลยเป็นย่อยไปเลยนะเพราะว่ามันก็เป็นทางออกนะเป็นย่อยว่าเป็นบวกนี่นะคือมองย่อยชนไปเลยอันนี้แล้วก็แนวคิดใหม่เนี่ยเรื่องนี้สำคัญมากคือก้าวข้ามคนที่จำกัดในเรื่องของชาติพันธุ์หรือว่าชาตินิยมอะไรต่าง And obviously this is not a unilinear process. It can move in one direction but can also go back. So with the outcome of the Brexit in Great Britain, we have seen that there are very different opinions among the British people. Some people would like to see more development within the United Europe, but there are other people, particularly those who feel threatened and alienated from this development, who would rather emphasize the Little England feeling and are skeptical about this trend towards higher levels of identity. เพราะแนวโน้มมันอยู่นั้นน่าจะไปทางนี้มากกว่าจะไปเน้นเฉพาะเป็นเน้นลักษณะของความเป็นอะไรแบบสากลแล้วก็มันไม่ใช่ไปทางแกบอกว่าบางทีมันก็ไม่ใช่แบบเส้นตรงนะคือไปแบบเส้นตรงเพราะว่าไปแล้วไม่ค่อยกลับทีมันก็คือวนไปวนมาในกรณีของ Brexit ใช่ไหมคนอังกฤษเนี่ยก็รู้ว่าไปแล้วก้าวหน้าไปแต่ว่าก็คือไปถึงคนอังกฤษที่อยู่ในชนบทที่เป็นเก่ามันก็ถอยกลับอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือมันไม่ได้เป็นเส้นตรงต่อไปหน้าเลยไม่ถอยมันก็คืออาจจะวนก็ได้อาจจะวนกลับมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มันมีคือแนวโน้มมันกลับมาสู่ localization นี่คือ that's the correct term is coming back to localization. Is that Yeah, it's interesting that one can say that the process of localization and globalization, they are linked with each other. So you have the nation state in the middle, and you have the local level below it, and the global level above. And in a way, they are linked with each other. People who identify with something below the state or nation level are often either afraid of the global or at ease with it. Both can be. ก็อาจจะเป็นไม่ได้ว่าทั้งสองอย่างนะคืออาจจะโลคอลอาจจะดีกว่าอาจจะมีระดับสากลอาจจะดีกว่าก็ได้ต่างระดับกันเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง You might have heard about it. It's an interesting trend that in America, in Great Britain,
people, particularly from London, have collected 4 million signatures to ask for a second referendum. Because the majority of people who live in London, they would like to stay with the EU. But the majority of people living in the countryside, they voted against the EU. And now the people from London say we should have a second referendum because the people were not aware how difficult this separation will be. And so there is now a struggle in Britain where some people from London say, for us it's a disaster if England leaves the EU, so we as London people, we would like to stay with the EU. So which creates a completely new situation that one has to think about. What do you do if the people living in the capital would like to stay with it rather with a group of other countries than staying with their own country? Which appears quite strange. But that is the reality how people feel, because they are afraid if London is cut out of the EU, the economy will go down and people will suffer. อันนี้กรณีของอังกฤษใช่ไหมที่ว่าคุณ Brexit นะฮะคนลอนดอนเห็นด้วยกับการอยู่ใน EU นะฮะแต่คนที่เมืองนอกลอนดอนหรือภาคตะวันตกก็เห็นด้วยกับการแยกออกทีนี้ก็มีข้อที่ร้องตอนนี้ว่าคนประมาณ4 ล้านคนลงชื่อกันนะลอนดอนว่าอยากให้ลงประชามติรอบนะเพราะว่าจะได้เปิดโอกาสให้พวกคนต่างจังหวัดนะที่ตอนแรกยังลงคะแนนโดยไม่รู้ผลกระทบในทางเศรษฐกิจตามมาเรื่องแรกอะไรจะได้คิดใหม่ได้มาลงใหม่อะไรเงี้ยก็คือต้องการที่จะเปลี่ยนผลของการลงประชามติแต่ข้อสังเกตใหญ่ว่าคือแล้วเนี่ยน่าสนใจว่าในกรณีของประเทศที่อย่างอังกฤษเนี่ยคือคนในเมืองหลวงเนี่ยอยากเป็นโกลบอลไลซ์อยากจะเป็นสากลนิยมอยากจะเป็นโลกาภิวัตน์แต่คนที่ไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงเนี่ยคนที่ต่างจังหวัดเนี่ยอยากจะเป็นท้องถิ่นนิยมอย่างเงี้ยฮะแยกเลยคือมัน2 โลกเลยนะคนที่อยู่เมืองหลวงคิดว่าจะอยู่ร่วมกับEUนะแต่คนที่ไม่ได้อยู่เมืองก็อยากจะอยู่บ้านตัวเองอย่างเงี้ยขัดแย้งกันเองนะครับแล้วคนที่ให้ So the world becomes more complicated. ซับซ้อนขึ้นเคสกรณีอังกฤษประชามติออกจาก EU เนี่ยมันมีข่าวมาว่าหลังจากประชามติออกจาก EU เนี่ยขณะเดียวกันก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยสกอตแลนด์ก็มีประชามติว่าจะแยกออกจากอังกฤษสหราชอาณาจักรหรือเปล่ามีข่าวมาว่าหลังจากประชามติออกจาก EU สหราชอาณาจักรออกจาก EU เนี่ยคนสกอตแลนด์ยังอยากอยู่กับ EU ต่อนี้อาจารย์ว่ายังไง and how do you have to explain about Scotland like to stay with EU different from the majority of Britain because there was a wish to become independent in Scotland anyhow since a long time, but they didn't get a majority when they had a referendum on that. But when the referendum on Brexit took place, there was such a strong majority who would like to stay in the EU, because for a country like Scotland, which is economically not that advanced, it has many advantages to stay in the European Union. And therefore, they will do their utmost to stay in the EU. And so it's in their interest, like also for Ireland, to stay in the EU. And I'm convinced that they will find a way to stay there. The tragedy for the unity of the United Kingdom is that might break. And so in a way, the Brexit not only led to the separation from Europe, but might also separate Little England from Scotland.
most likely that will happen. The only way to prevent that, I personally think, is if there is no Brexit, because the government and the Parliament of Britain in a few years will say we can't implement it, it's too complicated to separate. Yeah, because it's so complicated and it's so obvious that it will have so many disadvantages. The economy will go down in Britain, so that they might have to rethink it. They can't do it now because it would not look good after you had a clear referendum. But Britain is a little bit complicated because the Parliament is so powerful, even against the referendum. The majority in the Parliament can decide no, we stay. Yeah, the supremacy of the Parliament. Yeah, because that's the British. They created the first very strong Parliament, and that Parliament is stronger than any referendum. ก็เป็นไปได้ว่าคือความยุ่งยากหรือว่าอังกฤษอย่างผู้นำอังกฤษเองตอนนี้เริ่มรู้แล้วว่าผลตามมาเศรษฐกิจแย่ตกลงนะแล้วก็จะไปยิงหรือจริงเนี่ยจบนะล้มเหลวเนี่ยเศรษฐกิจกับสถานการณ์มันก็อาจจะถ่วงเวลาแล้วก็พักหนึ่งก็คือกลับหรือกลับก็ได้นะหรือกลับอาจจะมีวิธีการหลายอย่างครับเช่นกับในระบบการเมืองเพราะว่าระบบรัฐสภาอังกฤษเนี่ยรัฐสภามีอำนาจมากกว่าระบบประชาธิปไตยเป็นรัฐสภาแบบที่แข็งมากระบบที่แข็งกลางมาก่อนประเทศอื่นนะถ้าหากว่าถึงแม้ประชาธิปไตยก็ตามหรือว่ายังไม่ได้เป็นมติของสภารัฐสภารัฐมนตรีแล้วก็เสียงในสภาในสภาผู้แทนราษฎรเสียงในรัฐสภาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่เห็นด้วยกับการแยกตัวจากผู้บริหารฝ่ายรัฐมนตรีคิดว่าให้อยู่ต่อก็จบนะฮะเนี่ยอันนี้ก็เป็นแต่ว่าคงจะยังไม่พักหนึ่งก็จะรอจะพักหนึ่งว่าตอนนี้ถ้าหากทำไปก็อาจจะทำให้เกิดภาพลักษณ์ไม่ดีในทางการเมืองคิดแบบว่าชักเข้าชักออกอะไรนะอย่างเงี้ยมันเสียฟอร์มนะจะมีระยะต่อไป Now we spent much more time on that than planned. Originally I thought, first half this and second half this. Now we have not dealt at all with the international peace building, but I had the impression you are very much interested in this. ก็ใช้เวลาคือไม่ครบตามเป้าหมายคือส่วนที่เราต้องการก็แค่ไปจะชาร์จต่อไปนะ Yeah, no, we have so far only dealt with half of the class issues. You have to stay for another 3 hours for this. I think คือหนึ่งกับความน่าเอาไว้ next meeting. Okay, so we have to shift the dealing with peace building between states and in the international system to the next session when we deal with peace building again. เอาไว้สัปดาห์ก็ตอนหน้าเราจะNorbert next a week or next week. Yeah, so next week I think it's after that 3 weeks or something like that. ในตารางที่ประจำ Okay, but if you have questions on this which come up only later, please write them down and I can respond to them later, or you can also, if you find someone to translate it into English, send me a mail and I respond via mail to that. ก็มีคำถามอะไรก็ส่งอีเมลไปถามกันได้นะฮะส่งอีเมลเลยหาเลยอย่าได้ดูไอ้เขียนไม่ถูกเลยก็จะเกิดตอบมาไม่รู้เรื่อง And is there any book in Thai on these topics which you could recommend? Exactly. To advance. You have this whole theory of neuroscience in our textbook. But it would be interesting to have this more
recent knowledge and discourses in political science also entirely available. Like this theory. Maybe you have to write that. It's a project. When you have. It is my. Thinking about it. Okay. So much for today. Thank you very much. I like the session because you seem to be very interested in what makes a peaceful state. ระเบิดว่าพอใจมากที่นะโดยเฉพาะนี่เรื่องพวกเราสนใจในเรื่องประเด็นเรื่องการสร้างรัฐซึ่งมีสันติภาพภายในวันนี้น่าสนใจครับแล้วก็มันเลยแล้วเดี๋ยวอยากไปสักบ่ายโมงไหมสักบ่ายโมงครึ่งสักบ่ายโมง15กันนะมั้ยแล้วก็มาอีกค่ะฮะมาอีกค่ะโจแม่แล้วกลับไปหน่อยสนใจเค้กฝรั่งเศสไม่มีแบบได้โอเคนะครับก็ไปตรงนี้นะ